อยพี่น้อง Alright, let's continue, right? From chapter 5, ต่อไปข้อverse 15. 15อันนี้เรื่องของเมื่อเช้านี้พระพรพระเจ้ามาถึงชีวิตอะไรนะ Naaman, right? แม่ภาษาไทยคืออะไร นาอามาน นามาน So the blessing do come to the man by the name of Naaman. ถ้าสมมติชีวิตเขาไม่เปลี่ยนแปลงถามจริงๆว่าชีวิตเขาจะได้พรไหม Imagine if Naaman never changed or never changed his mind. You think that he gain blessing? ก็อย่างที่ปิงบอกไปตะกี้คืออะไรพอไปถึงจุดหนึ่งคือจุดการเปลี่ยนแปลง Like what Ping said earlier, when your life come to the point of changing, you need to change. มันไม่ยากนะเวลาฟังคำพระเจ้าไม่ยาก When you listen to the word of God, it's easy to hear. แต่บทยากที่สุดคือบทภาคปฏิบัติ But once you adapt into your life, that's where the difficulty comes. ถามว่ามันยากไหมสำหรับ general You think it's difficult for general, to do this? อันนั้นดาวกี่ดวงแล้วน่ะ How many stars he has? ฮะ The general. อันนี้ขนาดเป็นอะไรในสูงสุดเนี่ยมันกี่ดาว He's the top rank, so probably ฮะ 3. ถ้าเต็มไหลเนี่ยมันเท่าไหร่ How many stars there? แล้วก็มีอันนั้นอีกอะไรนะบ้างอีกเท่าไหร่ So 3 on top of แล้ว whatever. ก็มีช่อชัยพฤกษ์ เห็นไหม In Thai they have more. กว่าจะไปถึงขั้นสูงสุดอ่ะ That's a weed, that's you name it, or whatever that you have. ลองดูสิคนขนาดนั้นยังสอนเราว่าเขาก็เปลี่ยนได้ The highest man ever, and he can change. แล้วเมื่อเขาเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วมีอะไรเกิดขึ้นกับคนของพระเจ้าเราดูต่อ So what happened when the man that does not know God changed? เอาล่ะ Then what happened to the people of God? เมื่อเขาเดินเข้าสู่สมาเรียเขาบอกว่าสมาเรียมาเจอเอลิชาที่นั่น So Naaman walks into Samaria, found Elisha. เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาได้รับการรักษาให้หายทั้งกายทั้งวิญญาณ So he been healed from physical and spiritual. เมื่อเขาออกจากสมาเรียไป So now he departed from Samaria. เขาไม่ได้ไปแบบคนธรรมดาแล้วทีเนี้ย Now he went out not like mere men, not regular people. ตำแหน่งของเขาเนี่ยเข้ามาเป็น general He walks in as general, right? เขาออกไปเป็น ambassador He went out as ambassador of God ambassador of God. เพราะฉะนั้นตอนนี้เขามาเจอ God of อะไรนะอิสราเอล So now he found the Lord God of Israel. เขาออกไปที่จะเป็นทูตของพระเจ้า So now he is the one who bringing this same God to the world. เห็นไหมเรามีตำแหน่งเดียวกันกับไอ้ general ผู้ยิ่งใหญ่ Now when he depart, you have the same title as this general. เราเหมือนกันนะอยู่ข้างนอกเราจะมีอะไรเป็นตำแหน่งอะไรผู้จัดการผู้อะไรใหญ่ขนาดไหนเตี้ยขนาดไหนไม่เกี่ยว It doesn't matter whether what type of work you are. You're manager, high manager, low manager, no manager, whatever you are. เมื่อ Doesn't เดิน matter. เข้ามาในคริสตจักร When we walk into the church, เราออกไปตำแหน่งเดียวกันหมด you walked out the same position. เราเป็น ambassador of Christ You are the ambassador of Christ. นั่นหมายความว่ายังไงตำแหน่งของเราในการที่พระเจ้าเตือนเรานั้นบอกว่าไงมันมีค่าที่สุดกว่าตำแหน่งชาวโลก So the Lord God kind of reminded you that your position here with me is much more important than the world. และตอนนี้เราต้องโฟกัสตัวเราดี So let's focus on ourselves. ๆเรามาอ่านด้วยกันข้อ15ไปทีละข้อ Let's look at it each verse 15, right? และท่านจึงกลับไปยังคนแห่งพระเจ้าทั้งตัวท่านและพรรคพวกของท่านและท่านมายืนอยู่หน้าเอลียาและท่านกล่าวว่าดูเถิดข้าพเจ้าทราบว่าไม่มีพระเจ้าทั่วไปในโลกนอกจากที่ในอิสราเอลเพราะฉะนั้นขอท่านรับของกำนันสักอย่างหนึ่งจากผู้รับอะไรแสดงว่ายังไงเขาลืมไหมไอ้ของที่กษัตริย์ซีเรียส่งมาเนี่ยเขาลืมไหม So now he recognized that this is God of Israel. So you think that he forget to give gift? ไม่นะหลังจากหายเรียบร้อยแล้วเขารู้จักบุญคุณคน When he been healed, he got healed. He grateful remember it. ความจริงเนี่ยจุ่มน้ำคลำ7 ครั้งหลังจากหายแล้วความดีใจมันน่าจะกลับไปรายงานที่บ้านเกิดเมืองนอนจริงไหม Well, after the 7th time that he dipped himself to Jordan, 7th time, you think that after he been healed, he should be happy to walk into somebody else, right? จำเรื่องไอ้คนง่อยที่ไอ้คนโรคเรื้อนที่มาหาพระเยซูคริสต์ได้ไหม You remember the lame that came to Jesus on that day? มา10 คน They came 10 people. 9 คนหายหัวหมด And 9 of them went without coming back. มีเหลือคนเดียวเท่านั้น The only
one that came back. ที่กลับมาขอบคุณนาย That came back gratefully, give thanks to the master เห็น that ไหม healed ตอน him. นี้เนี่ยไอ้คนเดียวที่รู้สำนึกในบุญคุณกลับมาขอบคุณคนที่ให้ไอ้ความกระจ่างในชีวิตของเรา So therefore, the one that been healed or been clear with his conscience and all, come back to give thanks. อ้าวละลองดูต่อนะ So let's look again. ขอเลือกไว้สักอย่างคือเขาคงรู้แล้วนิสัยของเอลีชาคงไม่อยากได้อะไร So I think that man kind of know that this Elisha, he would not want anything at all. อ้าวแล้วข้อ 16 So 16. แต่ท่านตอบว่าข้าพเจ้าซึ่งพระเจ้าซึ่งข้าพเจ้าปฏิบัติทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดข้าพเจ้าจะไม่รับสิ่งใดเลยฉันนั้น และท่านก็ได้ชักชวนให้รับไว้แต่เอลิชาปฏิเสธแสดงว่ายังไงยืนหยัดมั่นคงเมื่อโนก็คือ no So actually that he was and he will refuse not to receive it. That's how he is. เพราะว่าเอลิชาไม่ได้เป็นคนรักษาจริงไหม Elisha, he knows that he's not the one who healed this man. ใครเป็นคนรักษา Who's the one who healed Naaman? พระเจ้าเป็นคนรักษาเขา God is one who healed it. และเขาจะรับของกำนันได้ยังไง And how Elisha going to be able to receive the gift? นั่นแสดงว่าเนี่ยเขาเข้าใจบทบาทชัดเจนเอลีชาเข้าใจบทบาทชัดเจน I think Elisha know his position well. เอาล่ะลองดูต่อไปข้อ 17. และนาอามานจึงกล่าวว่ามิฉะนั้นขอท่านได้โปรดให้เอาล่อ2 ตัวบรรทุกดินแก่ผู้รับใช้ของท่านเถิดและตั้งแต่นี้ไปผู้รับใช้ของท่านจะไม่ถวายเครื่องถวายบูชาหรือสัตวบูชาแด่พระอื่นแต่จะถวายแด่พระเยโฮวาห์เท่านั้นเอาล่ะดินพวกนั้นคืออะไรเดินมาประเทศไหนก็ตักดินประเทศนั้น So Naaman said, okay, you don't want to give? Fine. Then I want to bring some dirt from your land. Why? Why? เพราะเขามั่นใจว่าถ้าสมมติดินประเทศนั้นก็คือพระของประเทศนั้นเก็บคอลเลกไว้เอาเยอะ What he understands is if the land is belong to this God, so he want to bring the dirt of this land, which is the God land. เอลิชารับพระไหนไม่ได้อีกแล้ว And Elisha said, I cannot accept any other God. นั่นแสดงว่าตอนนี้ในแอมบาสเดอร์เข้าใจชัดเจนหรือยังในเรื่องของพระเจ้าสูงสุด So Naaman also understood that now I'm no longer going to worship any other gods. So he understood, right? เพราะฉะนั้นตอนนี้นี่นะเอลิชากำลังบอกให้รู้ว่ามีพระเดียว So Elisha told him that this is the only God now. แล้วกำลังเป็นตัวอย่างให้กับนามารู้ And for Naaman to realize this is the only God. แม่เขาเป็นถึงเจเนอเรลแล้วเขาจะต้องพิกอัพเรื่องราวเร็วนะ See, for the general, he has to know and understand very quickly. ถ้ามาถึงตอนนี้เรายังมาโต้ทักคารมหมายความว่ายังไงท่านรังเกียจเราหรือท่านคิดว่าเราเป็นใครไม่มีการพูดหยอกย้อนอ่ะ As a general, you don't want to go back and forth. You understand, this is it. I've been healed. That's it. เพราะฉะนั้นตอนนี้รู้แล้วอะไรเอายื่นให้ผู้รับใช้พระเจ้าก็ไม่เอาสักอย่าง So he know and understand it that now any gift that he try to give to the servants of God, he would not accept. ต่อข้อ 18. ในเรื่องนี้ขอพระเจ้าทรงให้อภัยแก่ผู้รับใช้ของท่านในเมื่อนายของข้าพเจ้าไปในประเทศของพระริมโมนเพื่อจะนมัสการที่นั่นทรงพิงอยู่ที่มือของและข้าพเจ้าจะต้องโน้มคำนับในนิเวศของพระริมโมนเมื่อข้าพเจ้าโน้มตัวลงในนิเวศของพระริมโมนนั้นขอพระเจ้าทรงให้อภัยแก่ผู้รับใช้ของท่านในกรณีนี้เอลิชาก็ตอบไปว่าจงไปโดยสวัสดิภาพเถิดอันนี้คืออะไรฉลอง So when he ended this sentence where I'm no longer gonna worship this woman, and the thing is that he said peace be with you. แสดงว่าเขาอวยพร Mean that this is blessing. มีอย่างอื่นจะพูดมากกว่านั้นไหมเนี่ย Any other thing that you want to add? ไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านั้นแล้ว Nothing. เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคืออะไรประสบการณ์ของเขาเองที่พบกับพระเจ้า7 ก้าวของแม่น้ำจอร์แดนเขาเองแบกกับติดตัวไปเรียบร้อยแล้ว Because 7 steps of that dipping into the Jordan, he realized this is it. This is God. คำเดียวที่จะมีให้แก่คนเหล่านี้คืออะไร The only one word that would come out from his mouth is Shalom. ไปเป็นสุขเถิด Shalom. เพราะฉะนั้นนี่คือคำติดปากของเราพี่น้อง That should be in our mouths too. ขอพระเจ้าอวยพร Shalom or bless you. นี่คือคำของผู้เชื่อ These are the word of the believer. ไม่ต้องพูดอะไรมากไปกว่านั้น You don't need to speak any more than หลายครั้ง what เรา you พ need ยายาม to. อยากจะเป็นพระเจ้าอยากจะพูดมากกว่าพระเจ้า Sometimes you like to speak more than you need to. Like you want to be God. แต่ความจริงเอลิชาจะเทศนาอีกสัก3 ชั่วโมงก็ได้ But actually, for Elijah, he can preach 3 hours, แต่ no เขาไม่ problem. เอาเขาบอกว่าเอาคำเดียว
But he said, no, I only gonna speak one. ชโลม Shalom. เอาล่ะแต่เมื่อนามาออกไปได้ไม่ไกลนักเอาล่ะสิเรื่องกำลังจะเกิดตัวละครตัวใหม่โผล่ So Naaman went not far, and now new character appear. เมื่อเช้าเนี่ยใครนับมั่งจำนวนไอ้ตัวละครมีกี่คน So หนัง this เมื่อเช้า one- 14 ข้อเนี่ย How from 14 verses, how many characters are there this morning? 1 The servant นามัน Naaman, 2เอลิชา Elisha, 3สาวใช้ and the servants, 4คิงของอะไร the king, ของแม่ อิสราเอล คิงของซีเรียก่อนสิ the คิง king ของ of ซีเรียเขียนผิดไง เขียน เออ ไปหา คิงของอิสราเอลเสร็จเรียบร้อยแล้วใครอีกอ่ะ Naaman's servant. คนใช้ คนใช้ของ มันไม่ทำมา กี่ตัวทั้งหมดเนี่ยนับ How หรือ many? เปล่า Six, right? 6 ตัวละคร Six. วันนี้จบที่ We gonna end at the seventh. 7 completion Well, you know, it's complete บอก somehow. แล้วไง เรื่องมันจะต้องจบ ถ้าสมมติมันแค่6มันไม่จบ Because if six, not end. เอา So let's ล่ะ end with เราลอง seven. ดูมันจบสวยไม่สวย Let's see how bad it is. ข้อ 20 20th. เกฮาซีคนใช้ของเอลิชาคนแห่งพระเจ้าคิดว่าดูสินายของข้าพเจ้าไม่ยอมรับจากมือของนามานคนซีเรีย ซึ่งของที่ท่านนำมาพระเจ้าทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดข้าพเจ้าจะวิ่งตามไปเอามาจากเขาบ้างปวดท้องประเทศเป็น What happened here? This servant, Gehazi, he himself said, oh, you don't accept? Let me go and get it. Where is he? พระเอกมาตอนจบเลย เกฮาซีเนี่ยเป็นใครรู้จักพระเจ้าหรือว่าไม่รู้จักพระเจ้า You think this servant, Gehazi, he know God or he doesn't know God? เขารู้จักพระเจ้าดี He's a servant of Elisha, so he know. เขารู้จักเอลิชาดี He know Elisha, และเขารู้จักพระเจ้าดี so he know the God of Elisha. แต่คนหนึ่งที่เขาไม่รู้จัก The one that he does not know is this. คือตัวเอง He doesn't know himself. นี่ปัญหานะ This is a problem. นี่ปัญหาคนของพระเจ้าคือคนที่ไม่รู้จักว่าตัวเองคือใคร This is a problem of the people of the Lord God. They don't know who they are. เมื่อไม่รู้จักตัวเองเป็นใครมันเริ่มสร้างปัญหา So when you don't know who you are, this is where the problems start for you. เขาไปเรียบร้อยแล้วฉลอง peace be with you เรียบร้อยแล้ว So Naaman and Elijah said, peace be with you. And they left, depart. แสดงว่ายังไงตอนที่เขาไปเนี่ยนะตาแกสีมองหาอะไร So Shalom is there, and then Gehazi was there and looking, มอง right? อะไรอ่ะ What his ม eye อง looking? ทองคำมองเงิน มองชุดออกงาน Gehazi probably looking at all those gifts, gold, silver, you name it, all the clothing. แล้วก็น้ำลายไหล And he probably like, this is it. ปล่อยได้ไงเนี่ย How you miss it, man? วิ่งตามดีกว่าเว้ย All right, let's chase it. Let's chase it. เอาล่ะกำลังสนุกเห็นแล้วยังตื่นเต้นอีกแล้ว All right, เอา let's ข้อ see. 21เกฮาซีจึงตามนามานไป และเมื่อนามานแลเห็นว่ามีคนวิ่งตามท่านก็ลงจากรถลบต้อนรับเขาแน่ต้อนรับอีกต่างหากและพูดว่า So Gehazi, hurry and then follow it. And somehow they're like, somebody follows. So now what happened? แล้วตอนนี้ยังไงเขาเริ่ม treat เมืองที่ให้เขาเองได้หายจากโลกเนี่ยอย่างดี So he gonna treat the city or the town that treated him well. แสดงว่าใครก็ตามที่วิ่งออกจากเมืองนั้นมาเนี่ยนะเขาเริ่มเปลี่ยนทัศนคติ ต้องกลับไปพูดกับเขาอย่างดีไม่ดูถูกแล้ว So what does it mean that if somebody coming from the town that heal him, he gonna take care of them really well. เพราะฉะนั้นคนหญิงเนี่ยกลายเป็นคนถ่อมเห็นไหม So see how the Lord God changed a person from pride into humble. ไอตัวที่วิ่งมาแม้จะเป็นคนใช้นะ But the one that running to him, even though he's the servants. นามานี่หนีไม่พ้นคนใช้นะ Naaman, his life full with this, involved with this servants. เพราะฉะนั้นคนใช้ของตัวเองนำตัวเองมาเข้มแข็งในพระเจ้าแม้เขาจะไม่รู้จักพระเจ้าบางคน So his servant brought him to be strong in the Lord. ลองดูคนใช้ของคนของพระเจ้า And now let's see the servant of the one who served God. จะสร้างบทบาทอะไรอีกเนี่ย What his role? เอาเราวิ่งตามมา So he ran. แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็บอกว่ายังไงหันไปแล้วก็บอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือ And he ran, and then while he ran and he got there, he said, everything okay? นี่ตอนนี้มันเป็นฉากละครนะข้อ 22 22.
เกฮาซีตอบว่า What Gehazi เขา answered? เรียบร้อยดีนางบอกว่าจะใช้ข้าพเจ้ามาเฮ้เน่โกหก What Gehazi came? Everything okay? Gehazi said, well, everything's fine. It's just my master told me to come. Now he lied. ไอ้ยาเพียงแค่อะไรเนี่ยตาเนี่ยนะย้ายจากพระเจ้ามามองที่ material The thing is that his eye have moved from the Lord into the materialized. เริ่มโลภ Became greed. หลังจากโลภแล้วโกหก After greed, I mean, when you have greed, then you start to ไหน lie. มันตามมาแล้ว You see that? You see that? ส่วนไอ้คนยิงเนี่ยเป็นคนถ่อมไปเรียบร้อยเขาดีแล้วตอน So, นี้เนี่ยแหละ so the prideful became humble and everything's good now. ตอนนี้ไอ้คนดีเนี่ยจะเป็นคนชั่วแล้วเห็นไหมเนี่ย Now the good gonna become bad. ไม่รู้มันจะจบสวยหรือเปล่า Now gonna end up. เอาล่ะเพราะหลังจากนั้นคืออะไรเรียบร้อยดี So he said everything is still right. นายใช้มาแล้วกล่าวว่า And my master sent me and saying มี this. ชายหนุ่มสองคนเป็นพวกผู้ป่วยเป็นเผยพระวจนะมาจากแดนเทือกเขาเอฟราอิมขอท่านโปรดให้เงินแก่เขาทั้งหลายสัก2 ตารางและเสื้อเที่ยวงานสัก2 ชุดปวดโทษ So he said, my master sent me, and he continued the story. That there are 2 men, they are prophet, and they need the money. โกหกยังไม่พอสร้างสตอรี่ See, he lied, and now he made more story. จริงๆแล้วมันมีไหมนะ2 คนนั้นน่ะ Where are these prophets? มันไม่มีตัวตน They're not even there. แต่สามารถปั้นน้ำเป็นตัว And this guy see nice. He made it happen เกินเข้าใจพี่น้อง It beyond our understanding how people do it. ดูต่อที่ข้อ 23. และอาณามากล่าวว่าขอโปรดรับไป2 ตารางปวดอันนี้ก็ใจดี แล้วก็เชิญชวนเขาและเอาเงิน2 ตารางใส่กระสอบผูกไปพร้อมกับเสื้อที่เที่ยวงานอีก2 ตัว ให้คนชาย2 คนแบกไป เขาก็แบกขึ้นหน้าเกฮาซีมาปวดโถโถ So Naaman, so nice. So he provided 2, big bag for them to carry and send the servant also มั along. นหนักก็หาคนยกให้อีกต่างหาก When it's heavy, of course, it's a lot, So, he have somebody help him. เห็นภาพหรือยังคนหนึ่งจมไปด้วยความหลอกลวงอีกคนหนึ่งจมไปด้วยความจริงใจ You see how one person falling into this step of this deceitfulness, and another person come with clean heart and give, I give you. หลายครั้งเราจะบอกว่าเราฉลาดหลักแหลมนะ Many times we thought that we are so wise. เนี่ยในการถูกหลอกมันก็ง่ายๆแบบนี้เห็นไหม So when you were wise, you thought that you were with God and you've been deceived. เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปรับผิดชอบคนโกหก Look, it's not your role. They deceive you, you give, and that's it. เราไม่ต้องไปรับผิดชอบคนที่สร้างสถานการณ์ You don't have to, responsible for the person that lied to you. เมื่อเขาเองมาขอนามานตอนนี้เปลี่ยนชีวิตใหม่แล้ว When a person came and asked, then never change. I give. เขาก็ให้ไปหมดเขาขออะไรเขาก็ให้ไปหมด So whatever you ask, I give you. เขาไม่ถามจริงเหรอผู้ชาย He didn't even ask. He didn't even ask. Is this true? เพราะฉะนั้นเมื่อเขาขอเสร็จแล้วให้ไป When he asked, then Naaman ข้อ gave. 24 เมื่อเขาทั้งหลายมาถึงภูเขาเกฮาซีก็รับมาจากมือของเขาโปรดทันทีทันใดเลย ไม่ให้มากไปกว่านั้นเลย เอาไปเก็บไว้ในเรือนโปรดโทษผิดที่อีกต่างหากและคนเหล่านั้นกลับไป เขาทั้ง2ก็จากไป So after he came home, he told the servants of Naaman, bring it inside and you can go. อยู่ดูหน้าคุณเอ็ด You look at that face, right? งง How can it be? ถ้าสมมติแอดจะถามว่าไง And if you're gonna ask the person, Gehazi, what you gonna ask อย่าง him? เงี้ยจะพูดว่าไงเนี่ย What kind of question you come up with? How could you do this ทำได้ยังไงอ่ะจริงหรือเปล่าถ้าเป็นเราเธอจะทำยังไงไปช่วยมันแบ ใกล้ ก ชิดกับ If it was you at the time, and were you at the time, what you gonna do? เปิดบ้านต้อนรับ You're gonna open the แบ่ง house. มาที่นี่เซตหนึ่งสิ All right, you open my house. Can you bring one back here? เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่านแล้วเรายังงงเลย When we read the people of God doing this, แล้วเขาใกล้ชิดกับเอลิชา right? เป็นคนรับใช้ He's a servant of แล้ว Elijah. ไม่เคยรู้ ได้เห็นไหมคำถามมาเรื่อยๆเป็นถามมาเรื่อยๆแค่เปิดช่องนิดเดียวพี่น้องทางบ้านถามเข้ามาพูดเข้ามาได้เลย Brother and sister, at home you can ask, okay? Or you have any question in your head? ที่พระเจ้าทำอะไรมาต้อง ยิ่งใหญ่ ยก ยิ่งใหญ่ เพิ่งเห็นว่าคนเป็นและเป็นสีหายเนี่ยและเขายัง
มันช่วยไม่ได้ความโลภมันช่วยไม่ได้นะ That's great law that he have seen, but he forgot. เห็นอย่างความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านี่นะแม้กระทั่งคนใช้ของนาฮามานก็เลยบอกว่ายังไงไปเชื่อเขาเถอะเขาให้ทำอะไรก็ทำเพราะเขาเป็นคนยิ่งใหญ่ของพระเจ้า See, when the servants of Naaman telling his boss or his master saying, whatever the people of God saying it, the great Lord that telling them for you to do it. มาเปรียบเทียบคนรับใช้ของเอลิชา And now on the other side, the servants of Elijah. โอ้อย่าเผลอให้ซาตานเด็ดขาดนะพี่น้อง No, it doesn't matter where you are. Don't allow Satan to move. มันไม่ได้บอกเรานะบอกว่าใกล้เอลิชาผู้รับใช้พระเจ้าแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะ Satan's word, he wouldn't say that, well, you closer to Elisha, you will be saved. No. ในขณะที่ซาตานมันกำลังเห็นว่ายังไงโอ้ยนี่จากไม่เชื่อพระเจ้ามาตอนนี้ตำแหน่งเปลี่ยนเป็นแอมบาสเดอร์ของพระเจ้าไปแล้ว So Satan see Naaman saying that, well, now you change from pride into this ambassador of God. เพราะฉะนั้นมันเสียสมุนไปหนึ่งแล้ว So now he lose one follower. มันก็เลยไปเอาสมุนของคนของพระเจ้ามาเป็นของมันต่อ Now Satan has to drive another person. Well, get somebody from God then. จริงไหมมันจะยอมขาดทุนเหรือซาตาน Right? You think that he want to be in deficit? ให้เรารู้นะว่าเวลาเรารับใช้พระเจ้าอยู่ในสายตาของซาตาน You must remember every time when you serve the Lord God, true God that you serve, Satan also look at you. ดูต่อข้อ 25 เก 25. ฮาซีก็เข้าไปยืนอยู่ต่อหน้านายของตนและเอลิชาถามเขาว่าเกฮาซีเจ้าไปไหนมาแน่เขาตอบว่าผู้รับใช้ของท่านไม่ได้ไปไหนนี้แน่แสดงว่าโกหกอีกทอด So Gehazi went to the master, which is Elisha, and Elisha said, where have you been? No, I didn't go anywhere. อันนี้แสดงว่ามันเนียนมากเลยผู้รับใช้พระเจ้ากับคนของพระเจ้านี่มันเนียนมากเลย I think the servants of God, in this sense, Gehazi very smooth. 26 26. แต่ท่านกล่าวกับเขาว่าเมื่อชายคนนั้นหันมาจากรถรบต้อนรับเจ้านั้นจิตใจของเราไม่ได้ไปกับเจ้าดอกหรือโอ้รู้ทันนั่นเป็นเวลาควรที่จะรับเงินเสื้อผ้าปูดถกอะไรนะสวนต้นมะกอกเทศและสวนองุ่นแกะและโคและคนรับใช้หญิงหรือปูดถกรู้หมด See, Elisha know deep inside his heart what he was thinking. แสดงว่าตลอดเวลาที่เกฮาซีอยู่กับเอลิชา Because throughout the time that Elisha and Gehazi spent time together, และเอลิชารู้หมดว่าโครงการชีวิตของเกฮาซีเป็นยังไง Elisha know the life that Gehazi is living. แสดงว่าเกฮาซีชอบแต่งตัวใช่ไหม Because Gehazi probably love to wear dress. I mean, dress in the sense of, แล้วเขา clothing. รู้ว่าเขาจะมีงานออกจริงไหม Nice clothing because he has to go, some banquet somewhere. เขารู้แสดงว่ายังไงเพราะเหตุว่าใครรู้ว่าผู้รับใช้และเอลิชารู้ Because Elisha, the servants of God, know in his servants. แล้วก็เอลิชาก็รู้ Elisha knows ที่เขาขอเงินมาเท่านั้นน่ะ that he went and asked for money. เขาจะไปซื้อสวนมะกอก That he go to buy the fig. เขาจะไปซื้อสวนองุ่น Maybe the vineyard เขาจะ somewhere. ไปซื้อโค He gonna buy some เขา bull. ไปซื้อแกะ And maybe he gonna buy some sheep. เขาจะไปซื้อคนใช้ Maybe he want to acquire more servants เพราะเขาอยากจะเป็นคนรวย because he want to be rich. เห็นหรือยังอะไรนี่นะที่ทำให้ในเวลานี้ในความจริงของพระเจ้าเปิดเผยอย่าลืมนะพระเจ้าไล่ทันเกมเราทุกเกม See, whatever the scheme in your head, God know and he will be there and telling you about it. ถึงบอกแล้วไงว่าในเวลานี้เกฮาซีเนี่ยกำลังท้าทายใครเนี่ย At this time, I think Gehazi himself ท้าทายเดชของพระเจ้า challenging the power of God, ไม่ใช่ท้าทายเอลิชา not challenging Elisha. เขากำลังทำในสิ่งที่เขาเองก็รู้ว่าเขาไม่ควรทำ He did something which is something that he not supposed to do. เพราะตัวเขาเองรู้แล้วมันผิด He knows that is wrong. แต่ทำไมเขาทำในสิ่งที่ยังผิด But why still persist doing it?
นั่นคือคนที่พ่ายแพ้กับการทดลอง This is how you fall into temptation. เห็นหรือยังว่าการทดลองกับเราเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาที่เราเองกำลังเข้าไปอยู่ในชีวิตของเรากระทุกหนทุกแห่งนี่นะการทดลองมันวิ่งมากระทบชีวิตเราตลอด You see that the trial and the temptation do come in our life all the time. เขาคิดว่าตาเอลิชาปิด Gehazi probably think that Elijah wouldn't see it, คิดว่ามองไม่เห็นกับสิ่งที่เขาทำ that Elijah wouldn't know what he's doing. แต่ก็ลืมไปว่าเขาเองได้ยินเรื่องราวความจำเป็นความต้องการของเกฮาซีจากบทสนทนาที่เคยมีต่อกัน But Elijah know from the conversation that they used to have with Gehazi how he was. เขาก็ไม่ได้เป็นคนรับใช้ที่เขาเรียกว่าอะไรสัตย์ซื่อกับพระเจ้า So Gehazi himself, probably Elijah know that he's not the type of faithful servants. เขามองหาโฉกฉวยผลประโยชน์ที่จะเข้าใครเข้าตัวเอง He's the type that serve God so that he will gain something here and there. เราดูข้อที่27นี่คือผลที่เกิดขึ้น So 27, this is what end up with. นี่คือจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้ This is the climax of this story. ฉะนั้นโรคเลื้อนของนาอามานจะติดอยู่ที่เจ้าและที่เชื้อสายของเจ้าเป็นนิดเขาก็ออกไปจากหน้าท่านและก็เป็นโรคเลื้อนขาวอย่างกะหิมะ Then Gehazi went from Elijah ชอบใจ and then leprosy. What Naaman had is on this Gehazi. แอดจะพูดว่าไงสมน้ำหน้า So Ab, what are you gonna say? You deserve it? Oh wow. นั่นคือ These are the people of God too, right? ก็ใช่ไง We fell into it. You fell into it. เราเองเนี่ย You're also Gehazi here. เมื่อเรามาเห็นอย่างนี้แล้วเราเข้าใจอะไรบ้างในเรื่อง Look, after all the whole story, what did we hear? เราเข้าใจอะไรเรื่องนี้จบยังไงตัวละครตัวที่7ทำให้เราเข้าใจอะไร What kind of understanding we receive after the 7 character popped up? ถ้าเราย้ายสายตาออกจากพระเจ้าเมื่อไหร่ชีวิตเราก็จบ If you move your eyesight from the Lord, your life ends. ตั้งแต่แอดเรียนพระคัมภีร์มาเพิ่งมีวันนี้ตอบถูกใจมาก Today is the day that I'm well pleased in you, and วันนี้ your วันที่ answer เท่า is ไหร่วันที่ nice. 9ใช่ไหม Today, เดือนสิงหา August 8th นาย or 9th. เป็น 9th. วันที่แอดเองเริ่มเป็นตัวเป็นตน You should jot it out. August 9th. เมื่อไหร่ก็ตามที่เราย้ายใจย้ายตาย้ายความคิดย้ายตัวเราออกนอกพระเจ้าเมื่อนั้นซาตานมันต้องการสมุนคือตัวเราเอง Whenever you move your vision or sight from the Lord, Satan ready for you. เมื่อเช้านี้ไม่ว่าเลื่อนกายเลื่อนใจนามานหายเรียบร้อยแล้ว From this morning, Naaman been healed, completely clean, physically, spiritually. ตอนนี้คนที่รับมรดกเรือนไม่ใช่ตัวเขาเองเท่านั้นของเกซีลูกหลาน next generation รับโลกนั้นต่อ So the one who receive or inherit these legacies continuously into the next generation is Gehazi himself. เพราะฉะนั้นมาถึงตอนนี้ในเรือนฝ่ายกายแม้มันจะหายไปก็จริง So even though physically he clean, เรือนฝ่ายจิตวิญญาณยังอยู่นะ but maybe spiritually. รู้หรือเปล่าเรือนจิตวิญญาณที่มาจากเกฮาซีคือเรือนอะไร You know what is this Gehazi legacies is? เรือนโลก It's greed, เรือนหลอกลวง deceitful, เรือนสร้างเรื่องสร้างสถานการณ์ and make story. ที่จะ cover up So that he will cover up the story. เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นเรื่องที่อะไรอีกนั่นน่ะ And what other legacy that he เอา has? ของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง โดยการสร้างเรื่องราวหลอกลวงเอาแบบซื่อๆอย่างเงี้ย So legacy is what he took from somebody else become his. เรื่องสุดท้ายหลอกพระเจ้า So the last thing that he deceived is deceive the Lord. ถ้าเขาหลอกคนได้เขาก็หลอกใครได้ If Gehazi can deceive people, แล้วในที่สุดเรื่องนี้ก็เป็นมรดกมาถึงเรา then it inherits into นี่คื our อบท life. เรียนที่เราเองจะจบของเมื่อเช้านี้ว่า Well, this morning we can end this way. ง่ายมากสำหรับชีวิตของเรา It's very easy for our life. ที่เราเองจะตกอยู่ในการทดลอง That will fall or fell into the temptation. สำคัญที่สุดเราอย่าพรายในตัวเองว่าเราเองเป็นคริสเตียนแล้ว And don't fool yourself that you saying to yourself, I am a Christian.
บางคนไม่อาจจะไม่พูดว่าเป็นคริสเตียนเฉยๆเป็นคริสเตียนเข้มแข็งใน And พ maybe ระเจ้าแล้ว some of us might not say that I am Christian. You might add a little more that I am a strong Christian. ไปดูเกฮาซี Look at Gehazi. ติดตามผู้รับใช้ของพระเจ้าไม่ว่าเอลีชาจะทำหมายสำคัญอัศจรรย์กับหญิงชาวชูเนมหญิงไม้อะไรเนี่ยเห็นกับหูเห็นกับตาได้อยู่ในขบวนการเพราะฉะนั้นก็เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว Gehazi tag along to Elisha anywhere, even when he had miracle happen with that widow, with whoever saw, he was there. เพราะฉะนั้นเขาไม่มีข้อแก้ตัว So he has no excuse. ในเวลานี้เนี่ยไม่มีต่อเรื่องเขาแล้วนะจบแค่นั้นก็คือจบแค่นั้น No excuse of not knowing it, and his story ended like that. ความจริงเนี่ยเอลิชาจะบอกว่าไปจุ่มตัวลงในจอร์แดน7 ครั้งเขาจะพูดคำเดิมต่อก็ได้ Elijah can continue. Now you have the leprosy. Now you go and dip yourself in Jordan 7 times. He can't. แต่บาปที่หลอกลวงพระเจ้าบาปนั้นยกโทษให้ไม่ได้ But once you deceiving the Lord God, that beyond understanding. ก็จบอยู่ที่ความทุกข์ทรมานกับการแบกโลกบาปต่อไป That he must receive the consequence of it. แต่บทเรียนมาถึงเราจนถึงเดี๋ยวนี้ So the lesson should come to our life nowadays. ให้เรารู้ว่าชีวิตวันต่อวันเราตะกี้ห้ามเอาตาออกห่างใคร Like today, like what I said, we should not move our eyesight from the Lord. เราอย่าเล่นกับพระเจ้า Don't play with God. อย่าคิดว่าเราอยู่ในโลกส่วนตัวของเราพระเจ้าไม่เห็นเรา Don't try to fool yourself that you're in your personal own space and you don't think that God knows. ขนาดแค่ความคิดของเกฮาซีนั้นพระเจ้ารู้ตัดทางและดักทางถูกหมด And Gehazi thought and schemed, God's know. และถ้าเราล่ะ And what if in our life? นี่เลยพระเจ้าจะดักเราไม่ถูก You don't think that God knows? เพราะฉะนั้นวันนี้เราลองดูเราจบเรื่องราวนี้เพื่อจะเป็นบทเรียนให้กับเราเอง Let's end the story today so that it will be a good lesson for our life. และก็เป็นบทเรียนที่เราเองจะต้องรู้ว่าปัญหาชีวิตเรามากมาย It should be a lesson for our life that we will have to struggle, with the problems, so many problems ahead of us. อุปสรรคเยอะชีวิตเราเนี่ย There's still a lot of obstacles, แต่ว่าเราเองจะต้องชนะมัน but we have to overcome ลอง it. ดูฮีบรูบทที่ Let's open Hebrew 11, 11 ข้อที่ 24 ถึงข้อที่ 24 to 29. 29ฮีบรู11 24 ถึง 29 Hebrew 11, 24 to 29. อย่าลืมว่าบทที่ 11 เป็นเรื่องของความเชื่อ Don't forget that chapter 11 is talk about faith. พูดถึงวีรบุรุษในความเชื่อมากมาย And they refer to, in history of these faithful people. วีรบุรุษเหล่านี้มาจากพระคัมภีร์เดิมทั้งนั้น These faithful people coming from the Old Testament. ชื่อแต่ละชื่อเรารู้จักแล้วเราเรียนรู้แล้ว And every name, if I mention it, you probably know it. วันนี้เราจะดู2 คน We're going to look at 2 people. อ่านด้วยกันข้อ 24 ถึงข้อที่ 29 Read together and English just follow along เพราะ 24 to ความเชื่อ 29. เมื่อโมเสสโตแล้วท่านได้ยอมให้ใครเรียกท่านว่าเป็นบุตรของทิยาฟาโรห์ท่านเลือกการร่วมทุกข์กับชนชาติของพระเจ้าแทนการเริงสำราญในความชั่วท่านถือว่าการอดทนต่อความอัปยศเพื่อประพฤติประเสริฐกว่าสมบัติของประเทศอียิปต์เพราะท่านหวังบำเหน็จที่จะได้รับนั้นเพราะความเชื่อท่านได้ออกจากประเทศอียิปต์โดยไม่ได้เกรงกลัวความกริ้วของกษัตริย์เพราะท่านมั่นใจประหนึ่งได้เห็นพระองค์ผู้ได้ทรงปรากฏแก่ตาเพราะความเชื่อท่านได้ถือเทศกาลปัสกาและพิธีพรมเลือดเพื่อไม่ให้โกงเพชฌฆาตผู้ประหารบุตรหัวปีมาถูกต้องพวกอิสราเอลได้เพราะความเชื่อพวกอิสราเอลจึงเดินข้ามทะเลแดงเหมือนกับว่าดินเดินบนดินแห้งแต่เมื่อพวกอียิปต์ได้ลองเดินเข้ามาดูบ้างก็จมน้ำตายหมดเอาล่ะถึงข้อที่ 29 So verse 29, right? By faith, the people passed through the Red Sea. แล้วเราลองมาดูบนกระดาน Now let's look. วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร overcome เอาชนะอุปสรรค So what are we going to learn about? Overcome the obstacles. เราจะเอาชนะอุปสรรคได้ไง How are we going to overcome it? จำไปเลยว่าไม่มีสักคนหนึ่งเกิดมาในโลกนี้ที่จะไม่มีปัญหาในชีวิต It should remind you all the time that no one in the right mind would not have obstacle in life. เมื่อเราอ่านเรื่องราวของโมเสสใน Exodus ในอพยพบทที่2 ถึง 10 When we read in Exodus chapter 2
to 4, we talk about Moses. เรารู้เรื่องราวของเขาเรียบร้อยแล้ว We already know the whole story. เพราะฉะนั้นในเวลานั้นสถานการณ์ของอียิปต์ต้องการ get rid of คนของอิสราเอล So in that time, Egyptian, they want to get rid of all these Israelites that came inside, that lived there. เพราะฉะนั้นคอนโทรลยากเวลาคนมากเนี่ยนะ So there are massive Israelites that live in Egypt, so it's very hard to control. วิธีเดียวคือฟาโรห์ก็สั่งออกคำสั่ง The only way that Pharaoh can do is ฆ่าเด็ก2 ขวบลงมา decree so that kill all the 2 years old and below. ในจำนวนนั้นนะแม่ของนางโยเคเบตก็พอดีเนี่ยนะคลอดใครคลอดโมเสส And it just happened that she himself bore a child, which is Moses. พอเกิดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปทิ้งอย่างคำสั่งเนี่ยนะเขาก็ไม่ทำ So when the Pharaoh ordered to throw the child in the water, no, she would not do it. So she hid the child. ทีนี้เด็กก็โตขึ้น And the child growing and growing. โอ้โห2 ขวบเนี่ยขนาด 2 years old. ขนาดไหนแล้วเนี่ย2 ขวบนี่มันนอนอ้อยหรือว่ามัน You think that 2 years old staying in the crib and then would not move? นี่คือสิ่งที่เราเองไม่คิดมาก่อน This is something that's beyond your thinking, เพราะ right? ภาพที่มันอยู่ในหัวเราคืออะไรเบบีลอยน้ำเบบีลอยน้ำเบบีมันไม่ดิ้น You're probably thinking, oh, it's a baby in the basket and then not moving. แต่เด็ก2 ขวบเป็นยังไงแล้วอ่ะ But 2 years old child. และในขณะที่มันอยู่ในตะกร้าถ้าเกิดมันปีนมันอยากจะออกไปทางนอกตะกร้ามันจะทำยังไงล่ะ Can you imagine 2 years old child in the basket, and if he want to jump out, climb out from the basket, he could. ฆ่าไม่ฆ่าก็ตาย Regardless, you put in the basket, he gonna die. เราอิมเมจินไม่ได้เลยว่าแล้วมันเป็นไปได้ยังไง Then you could imagine that how this Moses flowed into and then got survived. ไอ้รู้ Also. เลยว่าปัญหาชีวิตเราก็พูดอย่างนั้นมันเป็นไปได้ยังไงว่ามันจะรอดมาได้ And your obstacle, your problem, you probably say, how did I survive? สถานการณ์แบบนั้นมันตุ๊บป่องเนี่ยมันรอดมาได้ยังไง See, in his life, in Moses' life, in your life, you were floating in the night. How you got, saved? คิดถึงท่านว่ายวนอยู่ในปัญหาชีวิตของท่านนั่นแหละ You are circling around in the problem that you have. ในขณะที่ว่ายวนอยู่ในปัญหาชีวิตของท่านนั่นน่ะ When you are there in that circle, ท่านอยู่ในตะกร้าของพระเจ้า you should be in there, still in the basket of the Lord. ถ้าไม่งั้นท่านไม่รอด Otherwise, เพราะท่านมีความคิดมีหลายอย่างในหัวของท่านที่มันวิ่งของนอกตะกร้าตลอดเวลา many times you have your own thinking. You're not a child. You want to jump. ให้ท่านรู้เลยว่าไอ้ที่มันรอดมาได้นี่นะมันรอดมาได้ยังไงที่ท่านถามตัวเองนั่นนะท่านไม่มีคำตอบหรอก The question that how did you survive with all this ordeal? แต่ท่านมีคำตอบวันนี้จากชีวิตของโมเสส But if you would want to answer, you want to answer like this, เพราะ like ท่าน Moses, อ like ยู่ในตะกร้าของพระเจ้า Moses in the basket of the Lord. ชีวิตของท่านทั้งหลายเลยปลอดภัย If you in the basket of the Lord, you will be saved. เอาล่ะในขณะที่อยู่ในตะกร้าของพระเจ้าเนี่ยยังมีปัญหาอยู่ไหม You think that you inside of the basket of the Lord, you problem free? ดูเหมือนปัญหาแรกในชีวิตของโมเสสผ่านไปเรียบร้อยแล้วจริงไหม It seemed like first problem has gone away. เกิดมาก็เจอปัญหาแล้วนายยืน He was born, he had problem. ลองดูหลังจากนั้นเอามาดูต่อ All right, let's see. มีปัญหาเรื้อรังเลยในชีวิตของโมเสสเนี่ย In Moses' life, it become chronic. โดยเฉพาะยิ่งปัญหาครอบครัว It's a family problem. บ้านแตกสาแหลกขาด Everyone dividing. พ่อเขามีไหนไม่รู้เนี่ย Where is his dad? ไม่พูดถึงเลยอ่ะ Where is that? It's not even mentioned. แสดงว่าอย่างไงนี่คือซิงเกิลมัม That means that maybe this is single mom. เลี้ยงลูกคนเดียว She have to rear the child alone. มีเลียมก็ต้องดูแล And Miriam also, she has to take care of Miriam. ไอ้ตุ๊บปองนั้นก็ต้องดูแล And also the baby in the basket, 2 years old, she have to take care. ห่วงหน้าห่วงหลัง So you have to look back and forth. ในขณะที่ครอบครัวยังแตกอีกมีแค่นั้นก็ยังแตกอีกเป็นสิ่งเสียง See, now she has all she has, but now, where is her family? ลองดูสิโมเสสเนี่ยนะโดนโยนไปโลนลี่ยังไม่พอแม่ไปไหนไม่รู้พี่ไปไหนไม่รู้อีกอ่ะ And Moses in the night, in the basket, where's my mom? Where's everyone? อย่าลืมนะเวลาคนถูกทิ้งนี่นะลมมันข้างในนี่นะมันอ้างว้างมันกลัวมันปลูกฝังเมล็ดความกลัวลงในชีวิตของโมเสสตั้งแต่มันอยู่ในตะกร้าแล้วเนี่ย See, imagine you, Moses,
what it will stir inside of you that where's my mom? Maybe my mom, deserted me. All these things come into your head. ให้เราเข้าใจ broken family เป็นอย่างนี้นะ This is broken families like. แต่ละคนนั้นไม่ secure เลยในเรื่องอารมณ์ความรู้สึก Meaning that your emotion never secure. เหตุเพราะว่าเขาอยู่ท่ามกลางความว้างว้าเหวถ้าสมมติอยู่ใน abusive อีกอะที่มันตบกันตีกันทำร้ายกันจริงดับเบิลมากไปกว่านั้น See, imagine not just division in the family, plus on top maybe abusive. ลองดูหลายคนที่เขาเองนี่นะเรามีเพื่อนอย่างนั้นเรามีคนรู้จักแบบนั้นเราอย่าไปโทษเขาเราอย่าไปซ้ำเติมเขา Sometimes if you have friends like that, don't push them even further. จำได้ไหมเมื่อเช้าเนี่ยคืออะไรต้องหนุนใจ Remember this morning we talked about you gotta encourage. ต้องเป็นพยานชี You วิต gotta give testimony of your life และ for ในที่ them. สุดเราต้อง offer การช่วยเหลือของพระเจ้ากับเขา And then you have to tell them that God can help them. บางทีเนี่ยการช่วยเหลือของเราไปถึงจุดที่เราเองแม็กซิมัมของเรา And เรียบร้อยแล้ว sometimes we lending a hand and that's all we can do, right? มอบให้ใครมอบให้พระเจ้า And the rest is all about the ลอง Lord. ดูสิ family break apart แตกแยกสลายกันไปหมดแล้ว So his family break apart. ลองดูคอสมาสาเหตุของมัน So what's the cause? ถ้าสมมติเป็นสาเหตุเป็นเกิดกับการเมืองของอียิปต์นั่นเราแก้ได้ไหม So it was political. From Egypt, they demanded. So you have no no choice. แก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นครอบครัวเลยแตกแยกกัน So you have no choice. ลองดูอันที่สอง Number two, สถานการณ์ชีวิต the situation of his life. ลองดูสถานการณ์ในชีวิตเวลานี้เนี่ยนะเขาจำเป็นที่จะต้องเป็นยังไงรอดแบบไหนยังไม่รู้เลย The situation in his life that he floated into that somehow I'm gonna survive somehow. ถ้าสมมุติว่าโยนลงไปก็ตาย So if he throw in the water, he'll die. He drown. ในขณะเดียวกันที่โยเคเบตได้รับสติปัญญาจากพระเจ้าสามตะกร้าขึ้นมานั่นคือทางรอด So Jochebed herself know that maybe put in the basket at least something. situation ไม่มั่นคง So the situation is not firm. นี่คือสิ่งที่ในเวลานี้ถามว่าโมเสสมีความสุขไหมเนี่ยมีขาดความสุขไหม You think in Moses' mind, even though he's baby, you think that he okay? แล้วเราอย่าไปบอกว่ามันยังเด็กอยู่ไม่รู้เรื่องหรอกไม่ใช่นะ And you probably think, well, 2 years old, he wouldn't know anything. ลองดูซินะถ้าพ่อแม่มันทะเลาะกันตั้งแต่2 ขวบเนี่ยมันไม่มีความสุขนะ Can you imagine 2 years old and you are fighting all the time? You think that the baby would know? เสียงทะเลาะถากถางเสียงตบเสียงตีที่กำลังมีดังสนั่นนั่นน่ะนั่นคือการสร้าง situation ในชีวิตของครอบครัว When the argument, when the quarrel happened inside the family, 2 years old understand and knows. แล้วมันจะไม่ไปไหนมันจะอยู่ฝังอยู่ที่นั่น And it would not go anywhere. It was deep inside of the baby, of the child. ชีวิตของโมเสสคนอื่นคอส Moses' life, people caused him to be like that. เบบี้เกิดมาเนี่ยมันโซบริสุทธิ์มากเลย Oh, baby, when he or she came, into the world, very nice. ไม่ได้มาด้วยแผนการอะไรนะเบบีเนี่ย The baby come with no scheme. Baby, holy. คอสให้เบบี้เนี่ยนะกลายเป็นอีกคนหนึ่ง You might cause the baby to be somebody else. ทำไมหลายครอบครัวเนี่ยลูกกลายเป็นพอหลังจากนั้นอ่ะ4 ขวบ 5 ขวบปล้นจี้เป็นโจรเรียบร้อยแล้ว How come some child, turn 4 or 5 already be able to or know how to rob somebody? เคยฟังข่าวหรือเปล่าว่าเด็กอายุ6 ขวบฆ่าแม่ตาย You have ever seen or heard in the news 6 years old child killed a mom? วางแผนด้วยนะไม่ใช่ธรรมดานะ Killed a mom means plot how to do. จนกระทั่งทำสำเร็จ And he completed. ความคิดมันมาจากไหน Where's the thinking coming from? มันมาจากตัวแม่เองที่เป็นสาเหตุเพราะแม่เองไม่เคยเลี้ยงดูเขาปล่อยให้เขานอนคนเดียวตั้งแต่เด็กเพราะแม่ออกไปนอนกับผู้ชายคนอื่น And the thinking come because the mom deserted the boy. Inside the house, alone, where she go out there and sleep with somebody. ไอ้สิ่งที่มันเป็นพฤติกรรมคนอื่นคอสให้อีกคนหนึ่งที่เป็นเบบีเนี่ยนะกลายเป็นคนที่พลอตแผนในหัว See, this is the cause that make the child, to plot it and be able to do something. ลองดูสิสถานการณ์ชีวิตของโมเสส How about Moses' situation that what we มั่ว talk เหมือนกัน about? นะมั่วเหมือนกัน I think it's chaotic พ here. อหลังจากนั้นนะลงไปใส่ในตะกร้าลอยไปที่ดาฟาโรห์ลงมาอาบน้ำอุ้มขึ้นไปเปลี่ยนจากไอเด็กที่ควรจะตายกลายเป็นเด็กที่มีชีวิต So Moses' life situation changed where he was
put in the basket, float in the night, and now the daughter of Pharaoh found it. Now he became some sort of prince. ตอนนี้คือจากยิวไปเป็นอียิปต์ Now he became somehow nationality change. เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่โมเสสรู้ตัวตั้งแต่เบบีมาเนี่ยเขารู้ว่าเขาเป็นคนอะไรอียิปต์ His nationality changed since day one. That baby he grew up, Moses grew up. I am Egyptian. แล้วมัน confuse นะ I think that's confusion. ในขณะที่หาแม่นมไม่เอาแม่ตัวเองก็อยู่หลบๆซ่อนๆอยู่หลบซ่อนๆอยู่แถวนั้นน่ะ And the maid, the one that that nurses him, is his own mom. He doesn't know. มิเรียมก็เลยออฟเฟอร์บอกว่าไงมีคนนึงเนี่ยจะเป็นแม่นมให้เอาไหม So Miriam approached her. Oh, this baby still need nursing. So I have somebody who have the milk. So why don't you hire her? ในที่สุดแล้วแม่ก็ได้เข้าไปอยู่ในวังด้วยกัน So the mom came into the palace. สับสนไหมเนี่ยสับสนเอ๊ะ His own mom came and nursed him. And then โยเคเบตเป็นแม่แต่ไม่ได้เป็นแม่ Jochebed is supposed to be the mom, but you cannot reveal it. So Moses, who are you? และก็ธิดาฟาโรห์ไม่ใช่แม่ And the daughter of Pharaoh, she's not the mom, แต่มีตำแหน่งเป็นแม่ but she is the mom for Moses. ถ้าถามจริงๆโมเสสเป็นงงไหมล่ะ You think the baby, a child like Moses, อย่าไปมองตอนที่มันขี่ม้ากลงตอนโตแล้วนะอย่าไปมองตอนนั้น Don't look at the time that when Moses on the chariot and riding that chariot. No. Don't look at ตอน that. ที่มัน2 ขวบ 3 ขวบ 4 ขวบขึ้นมานะ Look at the time when he was 2 and 3 and 4 years old. มันกินนมแม่มันก็บอกว่ายูเป็นยิวยูเป็นยิวยูเป็นยิว He probably sucking on the milk of the of this maid. And this maid said, I'm your mom. Are you crazy? เสร็จแล้วมันสอนกฎเกณฑ์ของยิว Woman, why are you teaching me all this? He probably เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นไปเรียนวิชาแบบอะไรแบบอียิปต์ So he learned the law of Israel because this nursing mom teaching him, and also now he learned how to fight like Egyptian. ขอสติปัญญาหน่อยถ้าตัวท่านเป็นโมเสสท่านคิดว่าในสถานการณ์นั้นท่านเป็นยังไง Let me ask you, what do you think if you in that situation? What are you thinking in your head right now? โมเสสหญิงว่าไง What Moses think? Come on. ก็ confuse ตัวเอง Confused. งงถ้าเธอเป็นโมเสสได้ไหม If you're Moses, you confused. น้องจอยก็งงเหมือนกัน You also confused. แล้วงงนั่นน่ะไม่ใช่สิ่งที่มันออกมาจากอะไรความรู้สึกจริงๆแล้วเข้าไปนั่งในความรู้สึกของโมเสส See that confusion that Moses received or have, it's not coming from himself, it's somebody else. เขาจะคิดไหมว่าเขาเป็นใคร You think that who am I really? แล้วรู้ไหมเขาคิดออกไหมว่าเขาเป็นใคร And you think that he'll be able to find out แอดว่าแม่เขาคงจะเล่าความจริงให้ฟัง which เขา mom? เล่า ใช่ แล้วแม่นี้ก็เล่าแม่นู้นก็เล่า Look, both mom telling the story. เพราะฉะนั้นเขาก็รู้ว่าแม่จริงเขาคือใครแล้วก็ แล้วอีกแม่หนึ่งอ่ะ Look, the mom that nursing, the real mom, teach him. Also, the mom also tell him which mom. แล้วเราจะไปอกตัญญูกับแม่ที่อนุญาตให้มีชีวิตได้ไหม You're gonna disgrace the one that you think that is your mom, which is the daughter of Pharaoh. You're gonna disgrace that? แม่เขาคงจะสอนโมเสสว่าคนนี้เพราะว่าพระคุณพระเจ้า สิ่งที่แม่จริงๆของโมเสสพูดคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้พูด So the real mom, which is Jochebed herself, speak due to the fact that God intended for her to speak the truth. ห้ามไป discredit ที่ดาฟาโรห์ Don't discredit, Pharaoh's daughter. ไม่ต้องไปบอกว่าคนนั้นไม่ดี Don't tell that Pharaoh's daughter is not a good person. แต่บอกเฉพาะว่าพระเจ้าของเราเนี่ยเป็นพระเจ้าแสนดี All the nursing mom would do is that this God is good. เพราะฉะนั้นเนี่ยนะในคอนเซ็ปต์ของโมเสสมันเลยเป็น positive concept ของ thinking looking doing So the concept that Moses has always positive, thinking, doing, and acting on it. เห็นไหมถ้าสมมติว่าไป negative อย่าไปหลักมันนะเห็นไหมแม่ฟาโรห์มันเป็นฟาโรห์มันเป็นคนต่างชาติไปเสียเวลาโฟกัสเล่าเรื่องคนอื่นทำไมไม่เน้นและโฟกัสเล่าเรื่องพระเจ้าของเรา If
the nursing mom would do it negatively, saying that mom, your mom, it's not good. She doesn't even feed you and all that. It's gonna turn out some other thing. เรื่องนี้จะเปลี่ยนทันที This story will change. ใช่และอาจจะไม่มีโมเสสออกไปสู่ถิ่นทุรกันดาร And there might not be Moses that go out there in วัน wilderness. นี้ก็โฟกัสแต่ว่าพระคุณพระเจ้า ใช่แล้วอาจจะไม่มีโมเสสที่เป็นนำทาสออกจากแดนทาส And it might not be the Moses that come back and rescue the people of God. เพราะอะไรเราถูกคลืนชาติตั้งแต่เราอยู่ในแผ่นดินทาสเรียบร้อยแล้ว Because he been changing status from day one. แต่สิ่งที่แม่ของโมเสสพูดทั้งหมด The thing that the nursing mom, which is the real mom of Moses, been speaking, คือเรื่องที่พระเจ้าต้องการให้เราพูด is a story that God really intended for her to และนี่ speak. คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราสอน And this is something that we shall do the same. เราเองควรจะสอนในสิ่งที่มันเป็นเรื่องของใครนั่นน่ะ We should be able to teach other people or tell people about what? สำหรับเราที่มีลูกเหมือนกัน And for those who have child มีลูกเล็กๆเนี่ยตอนนี้เนี่ย or children, สิ่งที่เราควรจะสอนนั้นไม่ต้องไปสอนทางโลก the only thing that you should teach, don't teach the word to them. ในระบบซิสเต็มของโลกนี้เดี๋ยวเด็กมันจะต้องเข้าไปอยู่ในซิสเต็ม In ของ the มัน system of the world, eventually your child will be entangled with. เรามีเวลาน้อยมากกับเขาน่ะ We don't have a lot of time with them. เวลาที่เขาเองจะฟังเราคือเวลาที่เขาเองยังว่างอยู่เมมโมรีของเขายังว่างอยู่ The time that you will spend is the time that when he blank right now. ใส่เมมโมรีเดียวเหมือนกับโยเคเบสใส่เมมโมรีลงไปในโมเสส You should enter information of God like Jochebed did for Moses. เพราะหลังจากนั้นเขาจะต้องไปอยู่ในเวิร์ของเขา And after that, when he grow a little bit, he'll be in the world. แล้วเขาจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวิร์ทั้งหมดเนี่ยนะต่อให้มันจะให้เขามากขนาดไหนก็ยังไม่เท่าที่แม่ของเขาเล่าเรื่องพระเจ้าให้เขาฟัง And once he in the world, he will realize that whatever that the world will give to him would not be enough as the nursing mom that gave him the Lord God. ถ้าสมมติเราไม่สอนลูกอธิษฐาน If you never teach your child to pray, ลูกมันจะอธิษฐานเป็นไหม you think that your child will know how to pray? ถ้าไม่สอนลูกให้อ่านพระคัมภีร์ If you don't teach your child to read the Bible, ลูกมันจะรู้ไหมว่าพระเจ้าพูดอะไรกับมัน you think the child will know what God's speaking to them? โยเคเบสบอกว่าสิ่งนั้นจะต้องจำได้ไหมมันมัดอยู่ที่ข้อมือมันติดอยู่ที่หน้าผากมันติดอยู่ที่ใจออกประตูมันก็ติดอยู่ที่ประตูทุกอย่างเนี่ยคือเรื่องของใครเรื่องของพระเจ้า You think that Jochebed, if she didn't speak or tell Moses about it, you gotta buy, you gotta tie it, you gotta put there, buy at the doorpost and all that. That's God. If he never know that, you think that he would remember? เอาละแล้วลองมาดูด้วยกันถ้าสมมติว่าพระเจ้าเองกำลังให้เราเองเรียนรู้จากโมเสสว่าอุปสรรคในชีวิตของเขามี If God wanted to learn something that Moses had obstacle in life, right? แต่เราจะไปมุ่งที่อุปสรรค But don't look at obstacle alone. เรามุ่งที่ความสำเร็จของพระเจ้า Look at the successfulness that the Lord God will provide. เราจะไปดูความสำเร็จทีหลัง We can look at the successfulness at the end. เราลองมาดูชีวิตโมเสส Let's look at Moses' life. โมเสสรอดมาได้รอดเพราะพระคุณพระเจ้า Moses survived from it by the grace of God. ด้วยแม่คนเดียวซิงเกิลมัม From the single mom, แม้กระทั่งว่าสถานการณ์รอบด้านไม่เอื้ออำนวย with the situation, political situation, and everything else is not suiting. ถือว่านี่อุปสรรคทั้งนั้นเนี่ย These are all obstacles. เนี่ยเรื่องของเลี้ยงแม่ซิงเกิลมัมก็อุปสรรค And the single mom situation also problem. เพราะฉะนั้นเนี่ย complete อะไรนะ life เขาเองสำเร็จได้โดยที่ไม่มีพ่อ So the life that he spent without the father here, แต่เขาก็สำเร็จได้ it can be complete. ถามว่าสำเร็จแบบไหน How can it be complete? สำเร็จแบบที่ซิงเกิลมัมกับ adopt เขาเรียกว่าอะไรนะสเต็ปมัม Well, adopted mom or stepmom, which is the daughter of Pharaoh, and also the birth mom, which is the nurse mom, เมื่อเขาโตขึ้นมา doing it. ลองดูสิในการดำเนินชีวิตของเขา When he grow up, what his life is about.
เขาดำเนินชีวิตท่ามกลางคนที่เขาเองไม่รู้จักพระเจ้า Moses lived his life in the world of people who do not know God. และเขามีด้านเดียวที่ป้อนให้เขาคือแม่ของเขาเนี่ยนะคือป้อนเขาในเรื่องการดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้า The only thing that fed him spiritually is the nurse mom, which is his real mom, that talking about God, the life, the this and that. สถานการณ์รอบข้างไม่อำนวย Situation is not suiting, right? จริงเปล่าหลายครั้งเรามักจะอ้างสถานการณ์มันไม่อำนวยที่เราเองจะสอนลูกเรื่องของพระเจ้า Many times, yes, we will say, well, no, it's not suiting. I don't have time. I don't have this. I don't have that. That I'll be able to teach เรา my มาดู child. ชีวิตของโมเสส Look at Moses' life. และไม่ต้องไปอ้าง And you don't need to give this excuse อ anymore. ย่าไปบอกว่าไม่มีเวลา Don't tell I don't have time. อย่าไปบอกว่าเมื่อเราอยู่ใกล้ชิดลูกแล้วเนี่ยนะสถานการณ์มันไม่มีอำนวย And don't tell the world that, when I'm near my child is not, hearing you or whatever. อุปสรรคมันมี Obstacles there. อย่าไปมองอุปสรรค Don't look at obstacle. การดำเนินชีวิตสำคัญที่สุดคือ Look อะไร at the way the living your life is. ลูกจะต้องรู้จักพระเจ้า The only thing in your head is, my child will know the Lord. ลูกจะต้องมีการศึกษา My child will know education. อะไรมาก่อนรู้จักพระเจ้าหรือว่าการศึกษา You มา think ก่อน that education come before the Lord? รู้จักพระเจ้ามาก่อนการศึกษา Come to know the Lord before the education, okay? เมื่อเราเลี้ยงลูกเนี่ยเราผิดขั้นตอนหรือเปล่า When you raise your child, you rear your child, you are misstep or not? เราไปยัด A B C D ก่อนที่ลูกจะรู้จักพระคัมภีร์หรือเปล่า Maybe you put the A, B, C so that the child know ABC more than the Word of God. เราไปบังคับให้เขาอ่านเป็นคำก่อนที่เขาเองจะรู้คำของพระเจ้าหรือเปล่า Maybe you try to force the child to come out with the wording which is before the Word of God. เราไปให้เขาพูด108,900 คำอธิษฐานพระเจ้าไม่รู้เรื่องเลยหรือเปล่า And maybe the child be able to talk so much but don't know how to pray. living จะต้องมีพระเจ้านำ So when we talk about living is God. ส่วนการศึกษานี่มันออกไปข้างนอกเรียบร้อยแล้ว So education, you already too late. It's already went out. และถ้ามันไม่มีพระเจ้านำไปด้วยล่ะ So if you are not, if she went out or he went out without the Lord, เขาไปเจอเพื่อน the child will meet a friend. เสร็จเรียบร้อยแล้วได้รับอิทธิพลจากเพื่อน And friend will influence her or him. ถ้าเขาไม่รับวัคซีนตัวนี้ของเขาเนี่ย If without the vaccination of the Lord, แล้วเขาเองจะไปสู้กับโลกข้างนอกได้ you think that she will be able to face or he will be able to face the world? ยิ่งถ้าลูกเราอ่อนแอด้านใดด้านหนึ่งอ่ะ What if your child like weakened in something ออกไปอยู่สังคมข้างนอกอ่ะ and now she tried to embed แล้ว herself มัน in ไป the เจอ world คนที่แข็งแรงกว่า and now she embedded herself and found somebody เขา stronger ล่ะ that they're suppressing on her. แล้วเขาก็ไม่มีอะไรที่ป้องกันตัวเองจิตวิญญาณของเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องอธิษฐานขอพระเจ้าอ่ะ Then how, when that suppression comes, how are you going to be able to survive the world by praying? เหมือนส่งลูกออกสงครามโดยไม่ส่งไปเทรน It seems like you're going to send your child into the world and battle the world without training. เหมือนว่าจะให้เขาเป็นนักกีฬาแต่ไม่เคยให้ไปฝึกกีฬา And like you want the child to be an athlete without any running or training. เหมือนกับฝันว่าจะให้เขาเป็นเปียนิสต์ระดับโลกแต่ไม่เคยสอนเบสิกของเปียโน Maybe you want your child to be the best professional pianist of the world, but you never teach do re mi. เห็นเลยยัง See that? หัวใจสำคัญมันไม่อยู่ทั้งโลก See, the whole thing is not in the world. ตะกี้เราเรียนจากเกฮาซีว่ายังไง What we learning about KHC life? ตัวเองรู้จักพระเจ้าอยู่แท้ He knows the Lord. ๆยอมทิ้งพระเจ้า He willingly let the Lord go. ไปเอาวัตถุทางโลก He received the word. ในที่สุดอะไรอ่ะ Now what he ended up with? อย่าพาลูกเราให้มีเลือดฝ่ายวิญญาณตั้งแต่เขาเป็นเด็ก Don't bring your child away from the Lord into this leprosies of life. เพราะว่าเขาจะต้องโตขึ้นไปอีกเยอะ Because this child gonna grow more and more. ลองดูสิสิ่งที่โมเสสกำลังพบเนี่ยนะนี่เขาเรียกว่า obstacle of life นะ Look, Moses faced obstacle of life. เขาไปเจออะไรสเตตัสของเขา So his status changed, right? จากเด็กยิว From Jews, กลาย baby, เป็นเด็กอียิปต์ now he Egyptian. จากคนธรรมดา From regular man, ตอนนี้ Prince of Egypt now he's a prince. ไอ้พวกนี้มันไม่ได้ทำให้โมเสสเป็นคนของพระเจ้าที่พระเจ้าจะใช้การได้นะสเตตัสเนี่ย This status that he been changed from the whatever high up now, it doesn't really help him. แล้วเราไปโฟกัสกับสเตตัสทำไม Not really help him in serving God. สเตตัสมันไม่ได้ช่วยเราให้รักพระเจ้า
ขึ้นอ่ะ Status will not make you love God more. สเตตัสมันไม่ได้เป็นวารันตีชีวิตของเราว่าเราจะตายดีนะ Status will not guarantee that you will live well and die well. สเตตัสมันไม่ได้ทำให้เรารู้ตัวว่าเรารวยหรือจนอ่ะ And status will not tell you that you will be rich or poor, right? นี่ไม่ใช่ number one ในชีวิตนะ That is not number one in life. number one ในชีวิต living เนี่ยเรามีพระเจ้าไหม The number one is number one that living with God or not. ตำแหน่งของเราเปลี่ยนไปแล้ว Your status changed. เพราะฉะนั้นตำแหน่งของเราเป็น ambassador The ambassador of the Lord is your position. มันใหญ่กว่าทั้งสิ้นในโลกที่เขาให้เรา It's bigger than any status of the world that they're giving you. โมเสสเจอปัญหานี้ Moses faced this problem. อ้าวแล้วเมื่อเขาอยู่ในนี้ถ้าสมมติเขาไม่ใช่คนของพระเจ้าจริง So imagine he's there and he, living without the Lord. ๆเขาจะบูชาสเตตัส Then he'll be like, I need this status. มีใครที่ไหนจะออกจากตำแหน่งกษัตริย์จริง You think that how many people want to, walk away from being a king later on? ใช่แบบแม่เวลาเดินไปที่ไหนคนร่มกราบ Everywhere that you walk, people bow down. Wow, โลก nice. นี้เขาบอกว่าลัคกี้จังเลย And people say, man, you're lucky. แต่สำหรับโมเสสนี่คืออะไร grace of God For Moses, it's grace of God. แต่ grace of God ก็ยังเป็น obstacle ในชีวิต The grace of God still is an obstacle. status ให้เรามองว่ามันเป็น obstacle หรือเปล่า Look at your status. Look at the status you wish for. It is the obstacle or is it adding ถ้า on มัน to เป็น you? obstacle วันนี้พระเจ้าพูดกับเราโดยตรง If it is an obstacle in your life, then the Lord is speaking to you right now. เอาล่ะต่อไปเป็นเรื่องของ knowledge How about knowledge? สามารถในขณะที่โมเสสเข้าไปเรียนในวังนั่นน่ะ You know that Moses learning everything in the palace. knowledge มันเป็นเรื่องของพระเจ้าหรือว่า knowledge มันเป็นเรื่องของชาวโลกทั่วไป You think that the knowledge is about God or it's about the world? เมื่อไปอยู่ในอียิปต์ไม่มีพระเจ้าก็ไปเรียนอย่างชาวโลกเขา So when you learn something from Egypt, they don't have our true God. They have their own God. So you learn something เพ else. ราะฉะนั้นสิ่งที่รู้เนี่ยคือสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับงานรับใช้ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นประโยชน์กับของอะไรพระราชกิจที่พระเจ้าเรียกเรามาทำเลย So the thing that he would learn is something not for serving God that way. ลองดูซิอันสุดท้ายนี่คืออะไรเกียรติ honor So what the last one we're gonna talk about honor. อันนี้อันตรายนะเนี่ย This one is dangerous. ใครก็อยากได้ Everyone wants it. ใครก็อยากให้คนเคารพ Everyone wants people bow down. ใครก็อยากจะให้เป็นที่อะไรนะเขาเรียกว่าสะดุดตากันทุกคนเวลาเดินมาแล้วใช่แล้วคนนั้นเลย Meaning that anywhere you go, people should recognize. ลองดูสิ40 ปีที่เขาอยู่กับอะไรเนี่ยอุปสรรค Look, he grown up 40 years in the palace, filled with this obstacle. ชีวิตของเราเนี่ยเราเองเนี่ยสักกี่ปีที่เรามีอุปสรรค I don't know how many obstacles you have in life until now. บางทีเนี่ยอุปสรรคเข้ามาแค่4-5 อย่างแค่นั้นเองในชีวิต Maybe within your lifetime, maybe 4-5 of them that crucial, right? อาจจะรวมกันแล้วอาจจะไม่ถึง5 ปีด้วยซ้ำไปเพื่อรวมทุกอย่างก็รวม Maybe in those things you lump it up 5 years. เทียบกับโมเสส 5 year span, Moses. นั่นมันครึ่งคนแล้วนะ Moses is already 40 years. นั่นก็ถือว่าเสียเวลามากในชีวิต40 ปีในอียิปต์ Meaning that he wasting his time in Egypt 40 years. กับอุปสรรคที่เขาเองต้องแบก With the obstacle that he been carried. อ้าวละ40 ปีแม้จะสูญเสียไปเหมือนกับว่าสูญเสียไป Alright, you waste your time, fine, let's start, right? อุปสรรค40 ปีนี้คือจุดพรูฟในชีวิตของโมเสส These 40 years you've been wasting is something the turnaround point. It's proof to you something, right? ว่าเขาเองจะยังฟังเสียงพระเจ้าหรือว่าตอนนี้เขาเอาใจออกห่างพระ It เจ้า will แล้ว prove to you that whether you want to side with God or you don't want to. ก็หลังจากนั้นพระเจ้าจะสร้างสถานการณ์เองนะจริงไหม If you don't, then God will make you happen. เห็นแล้วเปล่าแล้วเราไปห่วงอะไรเนี่ยดีนะที่เขาไม่ไปโฟกัสพวกนี้ถ้าโฟกัสพวกนี้นี่หนียากนะ Look, good thing that Moses didn't really cling on to the last 4-5. Good thing. เห็นไหม Good thing though. ถ้าไปติดอยู่กับอันนั้นนี่ออกยากนะ If he cling on to it and he loved to have those things, honor, status and all that, it's going to be more difficult. ตอนนี้ไม่มีใครไปช่วยกู้อิสราเอลออกจากการเป็นทาสชน Maybe Israel is still a slave in ต่าง Egypt. ต่างคนจะ enjoy เป็นชีวิตทาส Everyone said, I'm comfortable here being slave. และตอนนี้ก็เราก็คือคงจะเป็นทาสอะไรบางอย่างคงจะไม่มีเสรีภาพอย่าง And นี้ if Israel never come out from Egypt, we probably entangled. We might not be here.
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราคิดถึงการดีของโมเสสนะ So, well, it kind of plus here. It's a plus for Moses' life. แต่ในเวลานั้นเป็นอุปสรรคของเขา At that time, it's an obstacle. เอาล่ะลองดูหลังจากนั้นมีเหตุเกิดขึ้น What happened after 40 years? ไอ้ย่าในที่สุดแล้วทนไม่ได้กับว่าไม่ยุติธรรมฆ่าตายเลย After 40 years, I mean, that 40 years, he said, oh, that's unjust. Let me kill you. ในที่สุดก็ฆ่าจริงๆอ่ะ So he killed the soldier of Egyptian. เพราะตัวเองฆ่าเขาอยู่ในนั้นไม่ได้จริงไหม So when he killed, Egyptian people, you cannot live in Egypt. ไม่ว่าตำแหน่งจะเป็น prince ไม่ prince ก็ตาม It doesn't matter what your status, whatever you prince, you're gonna, get it. นี่ไม่ใช่ true prince นะอันนี้ adopted prince อะ And you should know that you are not a true prince, ไม่ใช่ not true. ไม่ใช่ first generation ของ prince อะ You are not first generation of the prince. เพราะฉะนั้นน่ะตัวเองเป็นแค่อะไรเป็นเกาะเขาอยู่แค่นั้นน่ะ You are the one who let me be prince for a little bit. ตอนนี้รู้แล้วว่าไม่มั่นคง Now he know uncertain. สิ่งที่พระเจ้าให้เกิดขึ้น So the thing that God had it happen, พระเจ้าทำเหมือนครั้งแรกอีกแล้วเห็นไหม and the Lord God do it the same way again. พระเจ้ารักษาชีวิตของเขาเหมือนกับที่ลอยน้ำอีกแล้ว God has rescued him like the time that he was floating in the night. เพราะเขาฆ่าคนสิ่งที่เขาเองควรจะได้รับโทษก็คือถูกฆ่า See, when he killed the Egyptian, he's supposed to receive the punishment, right? แต่พระเจ้าให้เขาหนีไปอยู่ที่ไหนนะ But God allowed him to run away to be in what? เห็นไหมอยู่ที่มีเดียน To be in Midian. ไปเป็นอะไรนะไปเป็นคนเลี้ยงแกะ To be in Midian, where he's gonna be a shepherd. มันจะปรับตัวได้ไหมนะ Prince of Egypt So he's the prince in the palace. Now, เสร็จเรียบร้อยแล้วไปเป็นคนเลี้ยงแกะมันปรับตัวได้ไหม you think that you'll be able to adapt? เอาอย่างนี้มาคิดสนุกวันที่มันหนีมันจะใส่ชุดอะไร All right, let's think about it. The day that he run away, what kind of costume he wearing? มันจะมีเวลาไปเปลี่ยนไหม You think that he'll be able to change? He probably with the robe. วันนั้นน่ะใส่ชุดของ Prince Probably the robe, right? Prince, ตายเรียบร้อยแล้ว I kill you. แล้วมันจะหนีชุดไหน Which robe that he gonna go change first? หนีชุดนั้นแหละ That robe. มัน He ไม่มี went เวลา He went to be a shepherd in that robe. แล้วมันนั่งอยู่ในป่า And now he's sitting there in the robe, กับชุดอะไรน่ะ in the forest, in the wilderness. มีประโยชน์ไหมพวกนี้มีประโยชน์ไหมถามจริงนะชีวิตโลกนี้มีประโยชน์ไหม You think that Moses ran away with those robes? You think it's benefit him anything? เมื่อไปอยู่ในป่ากันดารต้องการแบบนั้นไหมเนี่ย You think that you need the robe to be จะไป there? หลอกตัวเองเป็นเจ้าป่า And you be standing up, Moses, I'm the prince of nobody. ไปขู่เสือขู่สิงขู่สัตว์ป่าอยู่นั่นน่ะ I'll be like, I'm the king, you're nobody. บ้า And พ he ระเจ้า come ปกป้องเขาได้ยัง crazy. ไง See God protecting him. และในที่สุดแล้ว So at the end, พระเจ้ามีวิธีทอมใจเขาลง at the end, God had a way to humble the servants of God. พระเจ้ารู้แล้วว่าจุดจริงยะโสโอหังมันกำลังขึ้นไปถึงอะไรแล้วลิมิตของมันแล้ว Because God know that Moses' life, the pride may be, ดู whatever it is, to the top. อันนี้คืออันนี้อุปกรณ์สะสมความจริงนะ So these things are accumulating in Moses' life to be prideful, to be prideful. อันตรายนะเนี่ย Very dangerous. แล้วพระเจ้ากำลังรู้มันไปถึงจุดไหนแล้ว And สูงสุดแล้ว God know that Moses up to the point where it's beyond. เหมือนกับนาอามานเห็นไหมยัง Like Naaman. มันขึ้นไปถึงจุดอะไรแล้ว Naaman come to the point, สูงสุดแล้ว the highest point of life. พอหลังจากนั้นคือมันบล็อกฟิวเจอร์เรียบ And ร้อย now I said, I know my future. I'm gonna be pride. เขาพระเจ้ารู้แล้วว่าอนาคตหมดแน่นอนถ้าโมเสสอยู่ And God know that if he linger with Moses in this time, he gonna keep going up this way. ในที่สุดแล้วพระเจ้าถอดถอนหมด So God removed him. พระเจ้าให้ไปอยู่ถิ่นทุรกันดาร And God allowed him to be in a wilderness. เอาละในนี้เทรนมาทั้งหมดเนี่ยถามจริงๆพอมาถึงตรงนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย You think that all the training he been having, you think is beneficial now? เมื่อเขาไปเลี้ยงแกะเขาจะต้อง education แกะไหม So you think that now he's a shepherd, he need this education of the palace? เรียกแกะมาสอนหรือเปล่า And you be like, Chief, come over here, let me teach you. แล้วลองดูสิเราจะนั่งเป็นกษัตริย์
ท่ามกลางแกะหรือเปล่า And you be shepherd sitting on the throne. All right, now. เสร็จเรียบร้อยแล้วกระจายความรู้ต่อไป And now you're gonna, tell the chief, your knowledge. แล้วก็สั่งแกะก้มกราบเรา And tell the chief, bow down, bow down. ทั้งหมดเนี่ยพอไปอยู่ที่กลางป่าใช้ไม่ได้ Lord, when you're in wilderness, these things will start useful. Okay? เห็นไหมเทรนมาแทบตายไปถึงต้องเทรนใหม่อีกแล้ว See, after all the training, now new training come. ชีวิตไม่ได้พักเลยโมเสสเนี่ย You be like, when am I gonna be able to rest? เพื่อนสมาชิกเราไม่ได้พักเลย Look, like same thing. I remember เมื่อเช้านี่ก็เต็มที่บ้านก็ยังเต็มที่ See, this morning we got it, the full amount, but now afternoon again. ลองดูสิอีก40 ปีอะ Another 40 years, guys. เทรนอะไร living So now he into the training of life again, right? Living it. เพิ่งกำลัง get used to กำลังเริ่มคุ้นเคย He started to get used to the life in palace. ตอนนี้ที่ไปเทรนเนี่ยเป็นเทรนอยู่กับแกะ And now you have to be, my friend is sheep. ไปเทรนอยู่คนเดียวกับฟิล And now you alongside with you is a field. เอาอีกแล้วชีวิตของโมเสสคืออะไร lonely So Moses now another obstacle comes loneliness. เหมือนกับตอนแรกเลย broken family ก็ lonely From beginning he floating alone, right? ตอนนี้เนี่ย broken family ยังไม่พอยังต้องหนีไปอยู่คนเดียวในกับแกะที่กลางทุ่งนาอีก double lonely Now he lonely in beginning. Now he grew up. Now he lonely again with the sheep. และ lonely นี่อุปสรรคตามมาคืออะไรไม่ได้พูดกับใครเลย So loneliness come when you don't talk to anyone because you are alone, right? พูดกับแกะ You talking to the sheep. ภาษาแกะเนี่ยคือภาษาที่น้อยมาก What is the language of the sheep? That's all you're gonna be speaking all your life. น่าสงสารภาษา How are you? No. ไปมาเลยกลายเป็นติดนะ And you probably the whole sentence be everywhere. เราภาษาแกะมาแล้วนั้นเมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาชี้ให้เห็นว่าชีวิตของเขาถ้าไม่มีพระเจ้าในการดำเนินชีวิต40 ปีในถิ่นกันดาร This is a training. When he lonely, he with the sheep, he realized one thing that without the Lord, I will not survive here. และทำให้เขารู้แล้วชีวิตในวังนั้นน่ะคือชีวิตถ้าเขาไม่มีพระเจ้าเขาก็ไม่รอด And he will realize that same thing that in the palace without the Lord, he would not survive. เห็นหรือยังว่าอุปสรรคของเขาเนี่ยมาเทียบกับของเราวันนี้เราถึงจะรู้ว่าพระเจ้าอวยพรเรามากๆ So when we comparing your obstacle and comparing to Moses' obstacle, beyond. ถ้ายังไม่ถึงขนาดที่ต้องไปพูดกับหมูกับหมานะเราขอบคุณพระเจ้า I don't think you'll be hanging out with whatever that sheep, okay, or dog. บางคนไม่มีคนคุยด้วยก็เลยไปคุยกับเต่า Maybe I'm lonely. I have nobody. Let me talk to them. Let me talk to the turtle. บ้านมี4 ตัว I have at the house we have 4 of them. แป๊บนึงไปคุยกันกับเต่าแล้ว Before you know it, there's somebody there talking to the turtle แล้วเข้าใจเต่าด้วยนะ and understand it too. ได้ยินเต่าระบบหันไปมีอะไรเกิดขึ้นเหรอเนี่ย So when the turtle go, I said, what happened? You okay? บางทีเดินไปหิวเหรอ And you probably talking to the turtle. Oh, you hungry? นี่คือคนที่บ้าน This is the people in my house. คนที่เราเจอปัญหาโลลี่ที่บ้าน They're lonely. They're lonely. They are lonely people. เพราะว่ามันไม่มีคนคุยด้วย Lonely. They don't have anyone to talk to. นี่ยังดีนะยังไม่ต้องทนถึง40 ปีนะ Good thing that you don't have to do that. Talking to the animal 40 years. แสดงว่าพระเจ้าเทรนอยู่ที่นั่นนะ So the Lord God training you there. Right? เอาแล้วพลังจากนั้นเราดูสิขั้นตอนชีวิตของโมเสสให้มันน่าจะจบดีแล้วนะมันน่าจะจบสวยจริงไหม But พ้นปัญหาแล้ว see now he kind of now he's good 40 years with the Lord and everything should be good. เอ้าพระเจ้ามาโผล่ที่พุ่มไม้อีกแล้ว And now all of a sudden 40 year ended. Another 40 year ended, right? ไม่ได้พักเลย So the Lord God appear. Oh, burning bush. What's going on เอา here? แล้วทีนี้ก็เป็นเรื่องระหว่างเขากับพระเจ้าเจอกันตัวต่อตัวแล้ว And now God appeared to him personally. ให้ไปทำในสิ่งที่ไม่อยากทำอีกแล้ว And now God said,
God want him to do something which is not, he doesn't want to อุ do. ปสรรคไหมในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้ทำแล้วเราไม่อยากทำในอุปสรรคไหม It become obstacle because something that God want you to do but you don't want to do. อันนี้ก็อุปสรรคนะแต่ว่าพระเจ้าไม่ได้เรียกให้ทำแต่ดันพาไปทำอุปสรรคไหม On the other hand, if God would not want you to do but you went and do it, that also obstacle. ไม่ว่าด้านไหนอ่ะถ้าสมมติว่าเกินคำสั่งพระเจ้าถือว่าเป็นอุปสรรคในชีวิต Look, anything at all that beyond God telling you to do is obstacle. ในที่สุดพระเจ้าให้ไป So the Lord God said, you should go. ก็ต้องไป Then you go. ในขณะที่ไปถามว่านั่นน่ะ So, on the way that he about to go, จาก prince from the prince มาเป็นคนเลี้ยงแกะ to become a shepherd. และจากคนเลี้ยงแกะ Now he became shepherd. ไปเป็นคนนำคน Now he's gonna lead people. จะพูดได้ไงตลอด 40 ปีพูดเป็นอยู่คำเดียวคืออะไร What am I gonna be talking? The only word I know is sheep language. แล้วจะไปพูดภาษาอะไรนั่นน่ะ What language? God, tell me. โมเสสเนี่ยตั้งแต่มันพูดกับพระเจ้ามันน่าจะเอาจุดเนี่ยเมื่อก่อนอยู่ที่นั่นดีๆแล้วไม่เอาออกมาทำไม Moses probably if he be able to talk to God the other way around. God, I was there. Why you bring me out and now back in again? ลองดูสิพระองค์เนี่ยทุกอย่างมันเอื้ออำนวยหมดเลยเนี่ยมีการศึกษาก็สูงตำแหน่งก็ดี I was good. I'm in the position and have knowledge. At that time, if you want to do it, I do it right there. ทำไมไม่ใช้ตอนนั้นเลย Why don't you use me then? ทำไมพระเจ้าไม่ใช้รู้ไหม Why don't God use him then? เพราะความยิง Because he's have pride. Not ready. ทำไมพระเจ้าไม่ใช้หลายคนรู้ไหม Why not God use many people in here? เพราะความยิง Maybe you still have pride. ความยิงเมื่อเช้าเนี่ยนั่นคือโรคอะไร Pride. เลือน Pride is your leprosies. อย่าดีใจนะว่ามีความยิง Don't feel proud that I have my pride. ดีใจจังเลยแล้วเกิดมานี่นะมีความภาคภูมิใจแล้วก็หยิ่งยโสหังอย่างนั้นนั่นคือเรื่อง See, when you feel proud of yourself this way that I have my pride, this and that, is careful. พอมาถึงจุดนี้เนี่ยคือต่อรองพระเจ้าไม่ได้แล้ว At this time, you cannot bargaining พ with ระ the เจ้าให้ Lord. ไปนำคนพระเจ้าให้อุปกรณ์พระเจ้าให้คนไปติดตามเรียบร้อยแล้ว When God commanded you to go and rescue His people, He giving you everything possible that required. เห็นไหมไปตอนนี้พระเจ้าไม่เทรนเลยไม่มี training process After this 40 years in wilderness, go this trip without training now. เห็น Go. ไหมอยู่ในวังก็ถูกเทรน In the palace, He been trained. อยู่ในป่าก็ถูกเทรน In the wilderness, He been trained. ไปที่นี่ไม่ต้องเทรน Now this trip, no training. มีอยู่คำเดียวที่ต้องติดตัวโอเบ The only thing that you have to do is obedient in the เชื่อ Lord. ฟังเท่านั้น Just obey the Lord. พระเจ้าให้ทำอะไรณเวลานั้นก็ให้ทำอย่างนั้น ไม่ต้องอาศัยความรู้ตัวเอง When God said go, you don't need to think, no more thinking. ลองดูสิพระเจ้าโบกอุปสรรคเข้ามาอีกไม่ใช่เฉพาะของตัวเองเท่านั้น See now, the Lord God added more obstacle in life for Moses. แค่ตัวเองก็พูดไม่เป็นอยู่แล้วนะ For he- ต้องไปอยู่กับสัตว์เยอะ For he himself, he doesn't know how to speak because he's been spending time 40 years with the sheep. แล้วพระเจ้าให้ไปนำคนประเภทไหนอะ And now he's gonna lead the people. What type of people? นี่ประเภทเดียวประเภทพิเศษสตัมเปิลยิว The stubborn Jew. นี่คือคนพิเศษนะ These are the chosen ones. ไอ้แกะเนี่ยนะเทรนไปเพื่อที่จะไปเป็นผู้นำแกะ See, this shepherd been trained to lead this type of sheep now. เพราะฉะนั้นไอ้แกะพูดได้ไหม Sheep know how to speak. โน้มันพูดไม่ได้ไปตามนั้นนะถ้ามันไม่ทำตามมันก็ไม้ฟาดปาก So sheep do not know. You don't want to come. Whoop, whoop, whoop. เพราะฉะนั้นมันต้องตาม So you need to come along. แต่ไอ้พวกนี้เสียนี่ยาก For people, the Jewish, สตัมเปิลพีเปอร์ and it's not regular people, stubborn one. ตัวเองก็มีปัญหา He has problem. แบกอีกหลายปัญหา Now he will carry many problems. ถามว่าชีวิตของโมเสสมีความสุขไหม You think that Moses very happy, มีความสุขไหม joyful? แล้วทำไมทุกวันเนี้ชีวิตของเราแค่มีแค่ครอบครัวของเรา เราเองก็บ่นว่ายังไงเหนื่อยหนักยากลำบากมีแต่ปัญหาทำไมเราบ่น See, when you look at Moses' life and compare to you, I don't think you can compare to Moses' life. And you complaining day in and day out. แสดงว่าเราไม่เข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้าเลยสิ
probably you don't know the will of God in you. ถ้าพระเจ้าให้อุปสรรคมาแสดงว่าพระเจ้ามีบางสิ่งบางอย่างที่จะเทรนใครเทรนเรา If God put obstacle in your hand, in your shoulder to do or to face, it means that something for you to do right there. ให้เราสรุปอุปสรรคในชีวิตของโมเสส Let's look at all the obstacles in Moses' life, ตั้งแต่เกิดจนตาย from the birth until death. เขาเองไม่เคยรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับตัวเองจริงๆเลย He probably would not know himself really well. จริงหรือเปล่าคนอย่างนี้มันจะฟังก์ชันได้ไหมเนี่ย You think that he is a function a person? คนอย่างนี้มันจะไปที่ไหนขนาดตัวเองยังไม่รู้ว่า เป็นใคร น่าสงสารจริงๆเรามาคิดดูนะ What we so call a dysfunctional person. ยังไม่รู้ว่าผู้นำทุกวันเนี่ยที่เราเรียนเรื่องเขาคืออะไรผู้นำที่ยิ่งใหญ่ You know, in our life we learn about Moses. He's a great leader, right? แต่เจ้าตัวยังไม่รู้ตัวเองคือใคร But the man himself didn't even know himself. ถ้ามันมาอ่านพระคัมภีร์ของมันเดี๋ยวนี้มันคงงง And if เอาหรอวะเนี่ย if Moses were to read about himself, this is me. It would be funny, right? ทำไมยูเข้าใจอ่านอย่างนั้นเหรอ You think that I understand myself this way? น้องหนูน่าสงสารนะ It's very, very pity. เขาไม่รู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับความเป็นพ่อของเขาไม่มีแบบอย่างพ่อในชีวิต He doesn't even know anything about his father because, you know, he grew up without it. เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองรู้เลยว่าเขาเอง suffer So we realize Moses' life suffered, โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ family especially family's life. ถ้าจุดเริ่มต้นของชีวิตของคนแต่ละคนในโลกนี้เริ่มที่ family แล้วมัน suffer จาก family มันต่อเดินหน้าต่อไม่ได้ And if your life in your family and you struggle and you have problems in your family, it's very hard for you to continue. แต่ทำไม Very hard. แต่ทำไมโมเสสถึง success ได้ But I'm not saying it's not possible because look at Moses. อุปสรรคไม่ใช่สิ่งสำคัญในชีวิตของเรา Obstacle is not the dead end here. เพราะเห็นว่าโมเสส success ได้เนื่องจากว่าอะไร Obstacle of Moses bring him to successfulness. เพราะเขาเองเทตัวเองออก accept ทุกอย่างที่เป็นแผนการของ Because พระเจ้า Moses accepting all the things from the Lord, planning and everything. เมื่อไม่รู้ว่าตัวเองคือใครก็ accept Well, you know, if he doesn't know himself, fine. เมื่อไม่รู้พ่อคือใครก็ accept When I don't know my dad, fine. แต่รู้จักคนเดียวคือรู้จักพระเจ้า The only thing or person that I know is God. มันจะไม่ได้เกียรติมันจะไม่ได้เปรียบกว่าหรือ You don't think that you gain advantage here? แต่สิ่งที่เขาสำคัญที่สุดคือตาของเขาจ้องอยู่ที่พระเจ้าไม่ใช่ปัญหา See, he has God. Now his eye fixed on the Lord. นี่คือชีวิตของโมเสสที่ This is- เป็นผู้นำเหตุเพราะว่า surrender all กับพระเจ้า This is Moses that we say that he's a great leader because he submit all to the Lord. from obstacle สู่ success เพราะเหตุว่าเขา surrender กับพระเจ้า He surrender all, therefore successfulness come at the end. นี่คือตัวอย่างสำหรับเรา That's one example หาก for เรา us. ปรารถนาชีวิตประสบความสำเร็จ If you want to be success in life, อุปสรรคมันมีเยอะแยะ obstacles are around. สำคัญที่สุดตัวเราเองจะต้องยอมทุกอย่างกับ The พระเจ้า only thing that you do is submit all to the Lord. การจำนนนั่นหมายความว่าอย่างไงใน What ชีวิต is submission? ของพี่แอดจำนนหมายความว่า What is submission to you at? จำนวนก็คือเดินตามที่พระเจ้าต้องการ Just follow what God said. จำนนคืออะไร What is submission to you? ยอมทุกอย่าง Everything, right? คือมันแปลมาจากจำนน surrender Surrender ก็เลยเป็นยอมทุกอย่าง Surrender means อะไรบ้างทุกอย่าง what is it? What is it that you submit? เนี่ยคือทุกอย่างเห็นแล้วยังทุกอย่าง Everything here submit to the Lord. surrender Surrender. น้องจอย surrender ของน้องจอยคืออะไร Joy, what is your surrendering to the Lord? What is it? Anything? ฮะ โอเบ เอา surrender คือ obey Obey. นั่น obey คือ surrender Okay. เอาโอเคเอาไปแยกต่อได้ต่อได้ Alright, we try to make sense here, right? เมื่อไหร่ก็ตามถ้าสมมุติคำว่า surrender ในชีวิตของเราคือ เราเองต้องเทตัวเองออก เทความคิดออก เทวิถีทางของเราออก ยอมรับทุกอย่างจากพระเจ้า แม้มันจะยากลำบาก Look, submission, surrender all to the Lord is this.
you should get all your might, everything, ability, knowledge, you name it, pour it out for the Lord. That's it. แล้วมันถึงจะประสบความ สำเร็จ สำเร็จ Then it bows back to this successfulness. ถ้าเราอยากพบความสำเร็จในชีวิต You want to find this successfulness? ชีวิตโมเสสดูเขา Look at the way Moses lived his life เปรียบเทียบกับชีวิตของเรา and compare to your life, แล้วก็เลิกบ่น and then stop complaining. surrender Surrender. เราดูคนที่สอง Number 2 person. คือชีวิตของโจเซฟ Now, second person is Joseph. แล้วเราไปดูด้วยกันที่เจเนซิสบทที่35ข้อ22ถึง25 Genesis 35, Genesis ปฐมกาลบทที่25 25. ข้อ22ถึง25 Chapter 25, 22 to 25. ถ้าได้เราอ่านด้วยกัน Chapter 25. We found it. We'll just, for English, just follow along. พี่น้องทางบ้านได้หรือยังเอ่ย People at home, you got it? Right, in front, right? In front. ข้อ22ถึง25 Verses 22 to 25. เขาอ่านด้วยกัน1 2 3 Read together. 1, เด็กก็ 2, เบี 3. ยดเสียดกันอยู่ในคันของนาง นางจึงพูดว่าถ้าเป็นเช่นนี้ชีวิตฉันจะมีชีวิตอยู่ทำไม นางจึงไปทูลถามพระเจ้า พระเจ้าตรัสกับนางว่า2 ชนชาติอยู่ในคันของเจ้า และประชาชน2 พวกเกิดจากเจ้า จะต้องแยกกัน 35ได้ป่ะอาจารย์นะ35 35เหรอ อาจารย์เขียน35 22 เอา35 ลืมไป Chapter 35, okay? ข้อ22 ข้อ22 22. บรรดาบทของยาโคบบ ทที่35ขอโทษทีพี่น้อง Alright, chapter 35, verse 22. 1 2 3อยู่มาเมื่ออิสราเอลอาศัยอยู่ที่แคว้นนั้นรูเบนไปนอนกับนางบิลฮาภรรยาน้อยของบิดา อิสราเอลก็รู้เรื่องนี้ฝ่ายบุตรชายของยาโคบมี12 คนบุตรชายของนางเลอาชื่อรูเบนเป็นบุตรหัวปีของยาโคบซิเมโอนเลวียูดาอิสาคาร์และเซบูลุนบุตรชายนางบุตรนางราเชลชื่อโยเซฟและเบนจามินบุตรชายนางบิลฮาสาวใช้ของเรเชลชื่อดาและนับดาคาลีบุตรชายของนางสิมปาสาวใช้ของเลอาชื่อกาและอาเชอร์คนเหล่านี้คือเป็นของยาโคบเกิดที่ปฏิบัติล่ะลองดูด้วยกันชีวิตของโจเซฟ Alright, let's look at Joseph's life. อย่าลืมว่ามีคำ2 คำที่เราเองจะพยายามเรียนรู้จากชีวิตคน2 คนนี้ Look, from the 2 people that we're going to learn about today, we're going to learn 2 รู้ words. จักอุปสรรคของเขา We're going to look at the obstacle. รู้จักความสำเร็จของเขา We're going to look at the แต่ successfulness of ที่เราเห็น the อุป people. สรรคของโมเสสไปเรียบร้อย We already seen obstacle of เห็น Moses, ความสำเร็จของเขาเรียบร้อย and we see what the outcome at the แล้ว end, เรามา right? ดูอุปสรรคชีวิตของโจเซฟ Let's look at what obstacle in เรา Joseph's ผ่านไป life. เรียบร้อยแล้วนี่คือครอบครัวผิดปกตินะ dysfunction Well, Joseph's life, growing up in a family, dysfunctional family. อันนี้มีครบหมดทุกอย่างเกินด้วยซ้ำไป This family has everything, even beyond. เอาล่ะพ่อมี2 เมีย The father has 2 wives. เสร็จเรียบร้อยแล้วไปเอาคนใช้ของเมีย2 คนนั้นมาเป็นเมียอีก2 คน From the 2 wives has servants, so took that 2 servants to be a ต concubine. กลงมี4 เมีย So 4 wives. 4 เมียออกมา12 คน 4 wives became bore a child, children, ตามราย 12 ชื่อ them. ที่อ่านไปเรียบร้อยแล้ว From all the Reuben and everything to God. โยเซฟเป็นคนที่11 Joseph the 11th one. ในจำนวน12 คน Within this 12, right? แล้วก็เป็นคนที่เป็น favorite น่ารักมาก And Joseph is a favorite one of the father. ลักษณะส่วนตัวโจเซฟเนี่ยเป็นชายชาวฝันช่างฝัน So Joseph dreamed a lot, and he's become a dreamer. ฝันแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องทั้งนั้น And every time when he dreams, it's something wrong to the เว family. ลาฝันเสร็จเรียบร้อยแล้วครอบครัวเดือดร้อนหมดกันเลย And every time when he dreams and he tells the story, everyone hates his guts. เพราะฉะนั้นน่ะโจเซฟก็เลยกลายเป็นไอตัวหน้ารังเกียจของพี่น้อง So nobody really liked him in the family. เฮดเลยล่ะ You know, hate. แล้วก็พ่อก็ดันพ
าไปรักคนนี้อีก It just happened that he's the favorite one of the father. ถามว่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิตของโยเซฟสร้างขึ้นเลยเนี่ย You think that the obstacle come, by way of Joseph himself? เป็นคนฝันเนี่ยเขาสร้างขึ้น หรือว่าเป็นอะไรของประทานจากพระเจ้า This dream that Joseph had, it's a divine thing, or he came up with himself. แต่สิ่งที่เขาฝันนั่นน่ะมันกลายไปเป็นอะไรนั่นน่ะ problems ของคนอื่นล่ะ Even though it's a dream from the Lord, but still, become a problem for others. แล้วมันจะมีความสุขกับชีวิตคนอื่นไหม You think that he'll be, loved by others? แม้เขาจะมีของประทานจากพระเจ้า Even though he got the gift from the Lord, เขาอยู่ในความสับสนอีกแล้วเหมือนคนแรกอีกแล้วเหมือนโมเสสอีกแล้ว he become confused like Moses. และเนี่ยทั้งหมดเนี่ยลูก12คนเนี่ยนะมั่วกันไปหมดเลย And all these 12 children of this family, they're all, cross function. การอยู่ที่ในครอบครัวที่มันไม่มีฟังก์ชันแบบเนี้ย So when they're not have a role in the family, for who doing what, อันนี้แสดงว่าเนี่ยเติบโตมาในครอบครัวที่เต็มไปด้วย emotional meaning that they were grown up with emotional problem. เมีย4คนนะคิดว่าจะรักกันไหม You think that 4 wives of this person gonna love one another? ทำไมแอดสั่นหัวสั่นหัว And why you shaking your head? แสดงว่ายังไง Meaning what? Never gonna เค be. ยเจอไหมแค่เฉพาะคนมีเมียน้อยเนี่ยเคยเจอไหม You have ever seen the person who had just two wives? เจอที่รู้จักมี3 Or 3? Oh, okay. อันนี้พิเศษเนี่ย 3. แล้วลองดูนะเมียหลวงส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนไปตบเมียน้อยจริงไหม And most of the time, the main wife, the first wife, going to intimidate the other. อันนี้คือพันนี้เมียน้อยตบเมียหลวง But this is the concubineนั่นเขาเรียกว่า dysfunction go the other way around. เพราะเหตุว่า chaotic มันเกิดขึ้นความวุ่นวายสับสนเกิดขึ้น Chaotic happening in this family เพราะว่า emotional run high because emotion is พ there. วกนี้ใช้ลมณ์เก่งนะ People use emotion. ไม่มีเหตุผล They don't have any reason. ไม่มีความจริง They don't have the truth. มีแต่เรื่องอารมณ์ They just use emotion. นี่เหมือนกัน Same thing. โจเซฟกำลังโตมานี่นะอีแม่นั่นได้แม่นี่มีแม่นั่นได้แม่นี่พลอดแผนเพื่อนให้ลูกตัวเองได้ดีอย่างนั้นอย่างนี้มันมีแต่เรื่องสงครามในครอบครัว Imagine that Joseph grown up in the family where this mom would not like this mom, would flame this mom, and all this will fight for the other mom and all. สรุปแล้วมีความสุขไหม You think that this is functional family, a happy แม้ว่า family? จะเป็นครอบครัวที่รู้จักพระเจ้าเชื่อพระเจ้ามีความสุขไหมเนี่ย You think that this family will know God really well? ไม่ว่าใครก็ตามถ้าสมมติมันผิดมันเพี้ยนไปแบบนี้แล้วเนี่ยนะหาความสุขไม่เจอในลูก It doesn't matter where they are with God or without God. When the function of this family is like this, dysfunctional like this, no happiness. ๆและต้องขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้มีคนอย่างโจเซฟในครอบครัวนี้ But we should give thanks to the Lord that this family has the person like Joseph. เพราะว่าโจเซฟเป็นคนเคลียร์มากใสมาก Because Joseph very clear in vision. พ่อให้เอาข้าวปลาไปให้พี่ Like the father said, bring food to your brothers. แต่วันนั้นเนี่ยดันพาใส่เสื้อแจ็คเก็ตสวยไปด้วย And he proud. The father gave him the nice robe. เสื้อหลากหลายสีนั่นน่ะ What we call rainbow. เรนโบว์สมัยนี้พูดก็ไม่ได้แล้ว Nice color. mixed color Mixed color of nice, robes. แต่ว่าเรนโบว์เดี๋ยวว่าวิตายนายโจเซฟนี่แน่นอนเป็นกระเทยแน่นอน And maybe when you are mixed color, like rainbow become like Joseph's gay. เราลองดูความสวยของความใสของโจเซฟนะ Look, Joseph's very, very clean. Clean type. พี่อยู่กลางทุ่งนาโน่น So the brother is in the field. แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วหิ้วปิ่นโตไป So he brought up, food. He brought food สมมติว่า over. เป็นปิ่นโตเนี่ยนะหิ้วไปอย่างดีใส่เสื้อสีรุ้งไปเนี่ย So he stacked up the bento, right? Go Japanese a little bit. All the sets of food for the brothers. โอ้โหความตั้งใจใสซื่อสุจริตมากเลย Brought along, with the intent. The father said, so I bring. เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ก็เยินว่าไอ้ขี้ฝันมาแล้ว And the brothers know that this dreamer coming, แล้วในที่สุดก็พลอดแผน and they plotted the plan. ในที่สุดจะฆ่าไม่ได้ตายนั่นแหละ Basically, I don't like you. I'm gonna kill you.
แต่บทแล้วไงว่าพระเจ้าจะรักษาชีวิตใครมันอยู่ที่มือใครน่ะ See, when God want to do something, it's all in God's control. แต่กี้นี่นะเห็นไหมแผนการของพระเจ้านี่นะให้สุขสบายให้ทุกยากลำบากให้กลับไปยากลำบากยิ่งกว่าเดิม See, the Lord plot is different than the man plot because He moved Joseph from palace to shepherd and then now coming back. เหมือนกันโจเซฟเหมือนกัน Same thing as Joseph. เมื่ออยู่ในบ้านเนี่ยนะบรรยากาศในบ้านมันก็ไม่น่าอยู่ So when he lived his life in the family, in the household, it's not suiting, แล้ว all this พยายามจะ argument. ใช้ได้ไหมเนี่ยใช้ไม่ได้นะ And in his life at this time, it's not usable. แม้ว่าพี่ชายเขาจะวางแผนที่จะ get rid of ค่ะ Even though the brothers tried to plot to kill him, แต่สำหรับแผนการพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าแผนการมนุษย์ but God plans above that พระเจ้าคือพระเจ้าจะใช้โจเซฟ because God wanted to use Joseph. ในที่สุดเขาโยนลงไปในบ่อใหญ่ So the brother throw him into the pit. กะว่ามันตาย Hopefully he will die there. มันยังอยู่ข้างล่างบอกช่วยด้วย And he been dropped in there. Oh, help me, brother. เฮ้ยมันไม่ตาย And all the brothers said, oh, you're not dying yet. เอามันขึ้นมา And let's rescue เฮ้ you. ยพ่อค้ามาพอดี All right, the merchant came. มาอยากซื้อไหมเอาไปเป็นทาส Merchant, you want a helper? There you go. ไอ้พ่อค้านี่มันรู้เลยว่ามันจะไปค้าที่อียิปต์ Because the merchant know that they will go to Egypt. มันได้สินค้าอีกตัวนึงคืออะไรโจเซฟ And the merchant got another, trade here, which เพื่อ is จะเอาไป Joseph. ขายต่อที่อียิปต์ You can trade Joseph there. เห็นไหมเวลาพระเจ้าจะรักษาชีวิตใครเนี่ย You see how God rescuing people เอา of ล่ะ God? กลับมาหาพี่ๆของเขาเนี่ยมันอยู่ในวงวนของความอิจฉาตาร้อนเนี่ยเห็นหรือยัง See from the enviness, all the jealousy of the brother, God ไอ้ rescued ที่ dysfunction family เนี่ย dysfunctional family. God rescued Joseph. พอหลังจากนั้นเนี่ยไอ้คนต่างๆเหล่านี้ก็เห็นมันผิดปกติมันก็ผิดปกติไปหมดอ่ะ See, when these people are dysfunctional, they're always dysfunctional. มันไม่เป็นไปอย่างแผนการร้าย When things happen, right, it's not as planned. มันก็กลับไปหาอันเดียวเลยคืออะไร สร้างแผนการร้ายขึ้นมาอีกต่อหนึ่ง So from the selling and trading Joseph away, now they gotta come up with another plan. เพราะฉะนั้นโจเซฟเนี่ยนะเสื้อไม่ได้เอาติดตัวไปนะที่อียิปต์นะ Okay, Joseph went without a rope. All right, let's use this. เอาละเอาเองนั่นแหละนี่คือคนสร้างแผนนะคือปั้นน้ำเป็นตัว This is a new plan, which is deceitfulness, people. มันไปฆ่าแกะใช้เอาเลือดแกะมาทาเสื้อ So they slaughter the sheep and then use the blood. เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาเสื้อเปื้อนเลือดแกะเอาไปบอกพ่อว่าเสือสิงมันกินน้องไปแล้วมันเหลือแต่เสื้อกลับมา And let the robe of Joseph, being bloody and everything, bring back to the father and saying, well, some animal eat him alive. เห็นไหมการโกหกเนี่ยนะมันไม่มีอินฟินิตี้จริงๆเรื่องของโกหกจนถึงเดี๋ยวนี้ You see that lie never end, right? After the story of ซาร่า Adam. เขาบอกเสื้อบินมาแต่ไกล Oh, Sarah had more robes. เสื้อซาร่าเองอะกำลังคิดถึงเสื้อซาร่าตัวนั้น Maybe อะ Sarah, somebody sold you there. No robe now. ระวังนะดูดีๆตอนนี้เปื้อนเลือดหรือยัง Sarah, look at your robe, whether you have that, bloody robe or not. พอสร้างสถานการณ์ขึ้นมาไปหลอกพ่อตัวเอง Now this brother brought the ropes, the rope, back to the father. เห็นเนี่ยพอบทโกหกนะลูกจากสี่เมียเนี่ยรวมความคิดชั่วเป็นอันเดียวได้ See from the 4 wives, children from the 4 wives, they all unite and make one story, เพื่อจะไปหลอกพ่อตัวเอง to scheme, to plot another plan for the father. เรื่องอื่นไม่เข้ากันไม่ได้ไม่เป็นไร Other thing they cannot, combine, it's แต่ okay. เรื่องโกหกต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน But when we lie as one. นี่คืออะไรไอ้ซาร่าส่งเสื้อมาให้ดูเหรอ And that's why Sarah sent the robe, right? นั่นเลยระวังดีๆเอาล่ะลองดูว่า Look. นี่คือระบบซาตานนี่มันเป็นทันทีทันใดก็เป็นเหมือนกับใครอีกล่ะนามัน Let's โซ come เก back. ซี Let's come back. Gehazi, Naaman, same thing. The plot is there and the scheme is there. แล้วในที่สุดใครชนะนะถ้าใช้แผนนั้นอ่ะ If you were to use Satan's scheme, who's gonna win? ไอ้พวกนี้กลายเป็นทาสของซาตานหมดเลย They're gonna end up become slave of พี่น้อง Satan. ของสีเมียเนี่ยเขารู้หรือเปล่าเขาเป็นทาสของซาตาน These children of these 4 wives of Jacob, they became what?
slave or a follower of Satan. แต่พระเจ้าบอกว่าอย่างไงพระเจ้าเซฟชีวิตของโจเซฟให้ดึงหลุดออกจากแหล่งของซาตาน So God realized He has to bring Joseph away from these environments ไปทุกข์ชั่วคราว to go to be a little, harsh a little bit ในแผ่นดินอียิปต์ in Egypt ในขณะที่เป็นทาส while he became a slave. ถึงบอกให้คนของพระเจ้าอยู่ที่ไหนมันมีแต่สว่างส่องพาชีวิต When you are people of God or person of God, anywhere, any situation, you be the light. ที่พระเยซูคริสต์พูดนั้นชัดเจน What แผ่นดินโลกเป็นความสว่างแห่งแผ่นดินโลก What Jesus says very clear. When you're in the world, you are the light of the world. โยเซฟไปอยู่ที่นั่นเป็นทั้งสว่างเป็นทั้งเกลือ So you are the salt of the world. And Joseph in Egypt, he being both salt and light. เห็นแล้วยังว่าอุปสรรคชีวิตเรานี่มันเยอะ Look, in our life, we have obstacles. ชีวิตของโยเซฟในขณะที่เราเองรู้ว่าเราไปรู้ตอนหลังตอนที่เขาเองประสบความสำเร็จในอียิปต์ So for this time of his life, he will be successful in the palace. แต่เขาต้องฝ่าด่านนี้ Before the successfulness, you must pass this obstacle. เรื่องของการใช้อารมณ์ของคนในครอบครัว The obstacle that he needs to pass is this emotion that has to go through it. ครอบครัวเราก็มี In our family, we have this obstacle ประเภทใช้อารมณ์ that we will, you vent a lot. แล้วบางทีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปต่อสู้กับคนมีอารมณ์นะ And many times when somebody vent with that emotion, we just cannot face it. ถามว่าเราพ่ายแพ้ไหม You think that when you back off a little bit, that means you ไม่ lose? ใช่นะ No, นั่นคือสิ่งที่พระเจ้ากำลังเซฟเรา that's what God's saving you. เพราะพระองค์รู้เลยว่าเนี่ยเมื่อเราอยู่กับคนอย่างนั้นเนี่ยนะเราเองจะต้องเป็นอะไรนะไม่เกลือก็ความสว่าง Because in that obstacle, in that environment, you either be salt or you be the light for that environment. ทำไมพระเจ้าลากโจเซฟคนเดียวออกมา Why is it that God had to bring Joseph out alone? เพราะพระเจ้ารู้ว่าโจเซฟเป็นคนเคลียร์ใสเป็นคนไม่ทันเกมคนอื่น Because Joseph is the type of person, very naive, very nice and clean person. นี่คืออุปสรรค It's an obstacle. อุปสรรคคือในเรื่องของอิโมชันที่เราไปอยู่ร่วมกับเขา The obstacle is that emotions going on and you in it together. ถามจริงๆอยู่คนที่ใช้อารมณ์เปลืองนี่รู้สึกยังไง You think that, let me ask you, if you have to be with a person that has vent a lot, with this emotion, how would you feel? รู้สึกยังไงคุณแอน How would you feel ประ at? สาทเลย You're gonna go crazy, จริงไหมของ right? ของคุณทเนศพอมีบ้างไหมอยู่ Right, ใช้ Tanesh. อารมณ์เปลืองมีไหม Today, you think you've been through that a little bit? มี Yes, เหมือนกันนะ sometimes. รู้สึกยังไงเวลาอยู่ How do you กับ feel? เปลืองอะ How do you feel? อึดอัดไหมอึดอัดนี่แค่นั้นเองนี่มันไปเจนเทอร์จังเลยว่าอึดอัด Yeah. น้องจอยเคยมีเพื่อนฝูงมีใครที่มันมีอิโมชันอลไหมมันเป็นยังไงอยู่ด้วยแล้ว Joy, you ever hang out with friend who emotional a lot? เป็นยังไง มันเหนื่อยจัง มันเหนื่อย And ใช่ you ไหม tired, เบื่อด้วยอ่ะ ฮะ เบื่อ เบื่อ you มันเบื่อ bored, มันเบื่อด้วยมันเหนื่อยด้วย tired and bored. โอ้พระเจ้าคงรู้จักโจเซฟดี I think God knows Joseph. ขนาดบวกอารมณ์เราเข้ามาก็ยังไม่เท่าอารมณ์ของโจ If เซ you ฟ combine your, reaction, it's not even the same as มัน Joseph. แยกเขาไปอยู่อีกที่หนึง That's why God knows to separating him away. เอาล่ะอีกอันหนึ่งอุปสรรคคือครอบครัวทั้งหมดสมาชิกครอบครัวเกลียดเขา Another obstacle of Joseph is that his family hated him. ไปมาเนี่ยนะโจเซฟนี่มันก็ crazy จริงๆนะ I think Joseph's a little nuts สุ here. ดท้ายเนี่ยฝันว่ารวงข้าวทั้งหมดก้มกราบไอ้รวงตรงกลางนั่นน่ะปวดทะลวงทั้งพ่อแม่ตัวเองด้วยเริ่มชักหายอีกแล้ว Well, nuts in the sense that he very clean. He got the dream and he's saying, all the rice in the field, how many of them will bow down at the one in the middle, including my father. มันเหมือนกับว่าไอ้ตรงกลางนั่นน่ะคือตัวเองยืนอยู่ตรงนั้นนะพ่อมันก็ก้มกราบแม่มันก็ก้มกราบพี่น้องก้มกราบมันหมดเลย So he be standing there in the middle, I'm Joseph and you bow down about everyone, my father and everyone else. นั่นแหละที่ครอบครัวเกลียด That's why everyone hated him. เอาล่ะทีนี้เนี่ยเขาไม่มีเพื่อนแท้สักคนเลย So he had no true friend, แม้กระทั่งในครอบครัวของตัวเอง even within his family. โจเซฟเหมือนกับโมเสสเลย So Joseph
It's the same as Moses. lonely He's lonely. ไอ้ที่มันฆ่าเราทุกวันเนี่ยคือ lonely See the thing that kill you alive nowadays because you're gonna be feel lonely. เห็นไหมอยู่ท่ามกลางพี่น้องเยอะแยะแต่ lonely Even though you have brother, sister, you name it, everyone surrounding you, but you're so lonely เพราะทุกคนเกลียดเขาหมด because everyone hated him. แล้วคนอย่างนี้จะพบความสำเร็จได้ไหมเนี่ย And you think this type of person gonna be or find success? ได้ทำไมจะไม่ได้ Yeah. เพราะว่าเขามองอะไรมองข้ามปัญหาทั้งหมดเลย Because success will come when you look over those problems. อย่าไปมองตกที่ปัญหา Don't look and then fall short on that problem. มองข้ามมันไป You gotta go over it. ถามว่าโยเซฟไม่เห็นไหมเนี่ยว่าพี่ชายตัวเองกำลังวางแผนฆ่าตัวเองโยนลงไปบ่อมองไม่เห็น See, Joseph would not know that, these been plotted by his own brothers to kill him. He doesn't know. โจเซฟจำได้ไหมเนี่ยว่าพี่ชายตัวเองขายตัวเองไปเป็นทาสจำไม่ได้ You think that Joseph would remember all this ordeal? I don't think so. เพราะฉะนั้น look over it He looked all beyond it. เพราะฉะนั้นมันผ่านไปแล้ว And beyond. มันจำทำไม Why should you remember? เหตุเพราะว่าชีวิตของโมเสสคืออะไร did not focus others mistake Because he would not focus on other people's mistake. เรื่องของเขาผิดก็เป็นเรื่องของใคร See, this is how you look. Their five faults at you is their problem, right? It's not you. จริงหรือเปล่าแล้วเราชอบไปคิดแทนคนที่ทำผิดนะ And sometimes we're like, "Oh, you shouldn't think เอ๊ that. ะแล้วอย่างนี้เราคิดว่าจะช่วยเขายังไงเนี่ยเราเป็นพระเจ้าหรือเปล่า And sometimes you even, try to be God, play God. Maybe, if, เราทำไม่ได้ it's not your plan here. ไม่ต้องไปโฟกัส problem ของเขา It's not your role. You don't have to focus on a ตัวเอง person. ก็ขี้เต็มกางเกง Because your problem, you all have a lot. เราเองก็เหนื่อยกับชีวิตของเราแล้ว Our life filled with this problem. ไม่ต้องไปมองโฟกัสไปที่ของเขาอีก And you don't need to try to solve other people's problem now. ให้เราเป็นเหมือนโยเซฟคืออะไร Be like Joseph. เคลียร์ใจของเรา You have to clear your heart. จะต้อง positive looking Be positive in looking at it. เห็นหรือยังนี่เป็นชัยชนะของโจเซฟ This is how Joseph gained success. ไปอยู่ที่ไหนก็พบความสำเร็จ Anywhere he go, he's gonna find success. ที่เดียวที่เขาไม่สำเร็จคือครอบครัวของ The เขา only place that he's not gonna be success in his family. นอกจากนั้นพระเจ้าเตรียมการไว้ Anywhere else now he travel, it been planned เพื่อจะให้ชีวิตของเขาไปพรูฟพระกรพระเจ้าที่ต่างแดน so that he will prove the blessing of the Lord God elsewhere. ถ้าสมมุติว่าโมเสสมีคำหนึ่งอธิบายในชีวิตของเขาคือ surrender If Moses will end up with the word surrender, success ของโจเซฟคือ self control the success of Joseph's life would be self-control. ควบคุมตัวเอง Be able to control วัน yourself. นี้อุปสรรคของเราน้อยกว่าคนสองคนนี้มารวมกัน And I think your obstacle that you have, the problem you have, much less than these two people. แต่ทางแห่งความสำเร็จของคนสองคน But the way to the successful life, คือมรดกของเราตอนนี้ which is the inheritance for each one of us. หนึ่ง surrender all กับพระเจ้า Surrender all to the Lord. ยอมจำนนทุกอย่างกับพระเจ้า Submit all to the Lord. สอง Number two, จะต้องควบคุมตัวเอง you got to control yourself. ไม่ต้องไปควบคุมคนอื่น You don't have to control anyone ปัญ else. หาคนอื่นเป็นของคนอื่น Other people problem is their problem. ควบคุมอารมณ์ของตัวเอง Just control yourself. ควบคุมวิถีชีวิตของตัวเอง Control the way you walk. ควบคุมการประพฤติของตัวเอง Control the attitude. ควบคุมหน้าที่การงานความรับผิดชอบของตัวเอง Control the responsibility of your ไม่ life. ต้องไปคิดเผื่อคนอื่นทำเผื่อคนอื่น You don't have to think for other people and do for other ความสำ people. เร็จแบบโจเซฟถึงจะเกิดขึ้น The successfulness that Joseph has gonna have in your hand. แล้วชีวิตของเราก็จะเหมือนโจเซฟ And our life can be like Joseph. from bottom From the bottom to the top to the top. เราจะจากต่ำสุดไปสูงสุด We're gonna go from the bottom end, lowliest to the highest. แล้วเราจะรู้ว่านั่นคือรางวัลในชีวิตของเรา And that's gonna be our reward of our life. แต่ถ้าเราเองไม่เรียนรู้บทเรียนที่มาจากพระวจนะพระเจ้า If we don't start off our life learning from the Lord,
the Lord's word, เราไม่รู้ว่าจะเผชิญชีวิตในสังคมโลกนี้ยังไง then I don't think you will face the world out there. และเราไม่รู้วิธีแก้ไขปัญหาตัวเอง And I don't think you would know how to solve any problem วัน at นี้ตั้ง all. แต่เช้ามาจนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้ From the morning until now, คือบทเรียนของเรา it is a lesson for you. อย่าเป็นเหมือนคนโง่ Don't be a fool. ๆเหมือนกับใน101 ดาวที่เข้าไปนั่งในออฟฟิศวันแรก Don't be like that colonel that have 1 star sitting at the desk. บางทีเราเหมือนกับว่าเราประสบความสำเร็จในอะไรการศึกษาในชีวิตของเราด้านหนึ่งขั้นหนึ่งแล้ว And maybe you success in one part of your life now. แล้วเราอยากจะอวดคนอื่นว่าเราเองนั่นน่ะเก่ง And you want to flex the muscle a little bit that I made it. บางทีเราต้องระวังนะ Sometimes we gotta be careful. ว่าใครเดินเข้ามาแล้วมองเห็นชีวิต That's somebody who walk into the office. ในขณะที่เราอวดอ้างตัวเองก็อยากจะโชว์ออฟว่าเราเองเนี่ยนะเป็นใคร And you try to flex muscle, try to show it off that who you are. เพียงแค่พูดไปนั่นก็แสดงความโง่ออกมาแล้ว Whatever that you speak about, you already show the foolishness of your life. ท่านประธานก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ Mr. President, don't worry about it. เรื่องที่ท่านมอบหมายเป็นความลับสุดยอด The confidential that you assign me, it will be with me. I will have it done. วางหูโทรศัพท์พก Hang up the phone. หารู้มาว่าคนที่เดินเข้ามาคือคนที่จะมาฮุกอัพโทรศัพท์ Without you knowing it, the one that walking in is the one who going to install the phone for you that is not function. และบางทีชีวิตที่ไม่ฟังก์ชันและหลอกตัวเอง Sometimes you dysfunctional life and you try to deceive others. ในระยะอัฟฟูแมนเนี่ย You see the full man กลายเป็นตัวตลกของโลกนี้ became a laughing matter. มองเห็น เวลาคนอื่นมองเห็นเนี่ยนะเขายกย่องพระเจ้าไหมถ้าสมมติเรามีพระเจ้า Imagine you are the people of God and you act certain way like that. People are gonna praise God for. ไม่ต้องไปทำอะไรบียอนเกินกว่าที่พระเจ้าให้เราท I see, just follow what God said, do it as that, that's it. ำเมื่อเช้าได้รับบทเรียนไหม This morning you receive any What beneficial lesson? What is your lesson? What is your lesson? ให้โอเบพระเจ้าคือฟังพระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้าคืออันนี้คือ Be obedient to the Lord, come close to the Lord. ถ้าออกนอกทางพระเจ้าชีวิตเราก็ตกต่ำ If you walk away from the Lord, you go down. ยังไม่ใช่ได้บทเรียนไหม You got any lesson of life, อะไร sis? มาก What you gain? ทำตัวไม่ง่าย Just make yourself easy. ตลอดเวลาง่ายไหม Throughout your life, easy? No, you make it difficult. วันนี้พระเจ้าให้คำตอบชีวิตเราจอยได้รับบท Joy, what do you got? ต้องยิง Pride? ดีใจแม่ยิง You happy you have some pride? นะมีไหมต้องเก่งเคยมีไหม You have some pride, มี yeah? ด้วยเหมือนกันนะมีด้วยเหมือนกัน Okay, good. วันนี้พระเจ้าก็พูดกับเราแต่ละคน Good that you know you have it. แล้วหวังว่าพี่น้องทางบ้านพระเจ้าจะพูดกับเราด้วย Look, brother, sister, who at home, anyone in here, hopefully you gain something. และแม้บ่ายนี้พระเจ้าก็พูดกับเราด้วย And this afternoon, the Lord speak. ผ่านชีวิตคนสองคน The Lord speaks through 2 people. เมื่อเช้านี้พระเจ้าพูดอะไรบ่ายนี้พระเจ้าสรุปให้เราฟัง This morning, whatever the Lord God spoke, this afternoon He concluded for จำ you. เป็นที่จะต้องยอมจำนนกับพระเจ้า We must surrender to the Lord. จำเป็นที่จะต้องควบคุมตัว We must control ourselves. แม้ชีวิตจะต่ำสุด Even though you had the lowly point in พระ your เจ้าจะ life, ยกขึ้นสูงสุด the Lord will lift you up high. ร่วมใจกันที่ Let's pray.